นับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับร้อนเหลือเกินไม่ใช่เฉพาะแค่อากาศนะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อนประหลอดแตกเลยนะฮะอันนี้เป็นประเด็นที่คุยกันหนักเลยนะครับคุณผู้ชมครับในแวดวงการเมืองนะฮะแล้วก็คนที่ติดตามการเมืองนะครับก็เป็นกรณีของอธิบดีกรมฝนหลวงนะท่านลาออกครับท่านราเชนลาออกโดยบอกในใบลาออกบอกว่าไม่สามารถที่สนองนโยบายของการเมืองได้ก็เลยลาออกทั้งที่อายุราชการของท่านเหลือแค่5เดือนครับคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ร้อนไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเลยนะครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะวันนี้นักข่าวก็ต้องเอาไมค์ไปถามท่านแล้วฮะคุณผู้ชมครับใส่แว่นตาดำเป็นคล้ายๆเจมส์บอนด์เท่เลยนะฮะในการตอบคำถามคุณผู้ชมครับหลายคนบอกว่าเนี่ยท่านใส่แว่นดำทำไมไม่กล้าที่จะสบตาผู้สื่อข่าวเหรอหรือยังไงฮะหรือกลัวอะไรอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับท่านนี่ภาพนี้ขอบคุณทีมงานคืออย่างนี้ฮะอันนี้ท่านไปรักษาเรื่องของสายตานะผ่าตัดต้อกระจกอันนี้ก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วต้องใส่แว่นเพื่อกันแสงอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับท่านครับแต่ที่แน่ๆอาจารย์ธนพรได้พูดก่อนหน้านี้กับสื่ออื่นนะฮะทางไทย PBS ก็พูดชัดเจนบอกว่าท่านรัฐมนตรีท่านนี้เสี่ยงนะฮะกับเหตุการณ์ครั้งนี้เสี่ยงเรื่องของจริยธรรมคุณผู้ชมครับมีโอกาสที่จะหลุดจากเก้าอี้ได้นี่คืออาถรรพ์ของกระทรวงเกษตรหรือเปล่าที่เขาบอกว่ามีพระอาทิตย์หลายดวงเหลือเกินหนึ่งประเด็นที่เราจะพูดคุยคือเรื่องนี้อย่างแน่นอนร้อนแรงเรื่องของค่าไฟคุณผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มันกระทบกับปากท้องของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันให้เห็นนะครับว่าอัตราก้าวหน้านะตกลงเนี่ยคุณจะต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่ยังไงเริ่มเดือนมิถุนายนเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ครับที่สภาคุณผู้ชมครับก็มีการแต่งกายนะฮะแล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ก็คือคุณไอรัชนกเนี่ยแต่งกายเข้าไปไม่เหมาะสมกับสถานที่แต่ในเวลาเดียวกันก็มีอีกเสียงส่วนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยอันนี้เธอยังสุภาพนะฮะยังแต่งกายสุภาพเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นชินมาก่อนเป็นการเนี่ยฮะชุดนี้แหละฮะคุณผู้ชมเอาละเราคงไม่คอมเมนต์กันเยอะเดี๋ยวจะมาพูดคุยในประเด็นนี้กันด้วยเช่นเดียวกันนะครับอีกประเด็นหนึ่งโอ้หลายประเด็นวันนี้อีก2 เดือนฮะคุณผู้ชมครับเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วเอาละตกลงแต่ละพรรคนะจะมีการส่งคนใช่หรือไม่นะมีผู้ที่สมัครอิสระไปแล้วนะครับที่เปิดตัวกันเนิ่นๆเลยดร.มาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขก็เคยมานั่งในรายการถกไม่เถียงแล้วเคยพูดประเด็นนี้แล้วแต่วันนี้เราจะมาพูดคุยนะในประเด็นนี้เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมซึ่งจะเกิดขึ้นในอีก2 เดือนที่จะถึงนี้นะครับสุดท้ายอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะแตะลึงนิดนึงนะฮะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับเขาบอกว่าสุดพีคเลยนะครับเขาบอกว่ามีผลวิจัยออกมาปรากฏว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับพระเจ้าจะขออภัยนะฮะกับคิงชาร์ลส์แล้วกันบอกว่าเป็นญาติห่างๆกันนะฮะเป็นญาติห่างๆกันคุณผู้ชมครับเอาละเรื่องนี้ต้องติดตามนะครับผมขอแนะนำแขกรับเชิญของผมก่อนนะครับท่านแรกครับท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะครับสวัสดีครับคุณสาธิตนะครับและอีกท่านหนึ่งครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยครับสวัสดีครับและความมือของผมครับอดีตสสพรรคประชาชนนะครับคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรครับสวัสดีคุณติ๊มสวัสดีพี่ขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผมโปรยขนาดนี้ต้องให้ครบทุกประเด็นนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมพูดแล้วไม่เป็นสัจจะไม่ได้นะเอาอย่างนี้ก่อนคุณผู้ชมฟ้าผ่ากลางกระทรวงเกษตรเอาง่ายๆก่อนผมโปรยไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่เนื้อรายละเอียดสำหรับบางท่านที่อาจจะยังไม่ตามเดี๋ยวผมพยายามจะสรุปแบบง่ายๆนะครับอย่างนี้คุณสุริยะกำลังเผชิญนะกับกรณีที่ถูกมองว่ามีส่วนได้ส่วนเสียอะไรหรือเปล่าเพราะว่าพรรคการเมืองคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้กลับมาคุมกระทรวงเกษตรหลังจากที่ไม่ได้คุมกระทรวงเกษตรมา10 กว่าปีนะใช่ไหมพี่สาธิตประมาณ12 ปีนะครับก็กลับมาคุมกระทรวงเกรด A แหละว่างั้นเถอะนะครับล่าสุดคุณผู้ชมมันเกิดกรณีอย่างนี้ฮะเกิดกรณีที่อธิบดีกรมฝนหลวงท่านราเชนนะท่านก็ไปลาออกแล้วก็ให้เหตุผลบอกว่าไม่สนองนโยบายการเมืองและแฉซ้ำบอกด้วยนะครับว่ามีหลานรัฐมนตรีนะครับหลานรัฐมนตรีพยายามที่จะเข้าพบท่านเนี่ยถึง8 ครั้งเนี่ยคือท่านราเชนคนนี้ถึง8 ครั้งเลยนะครับ
พื่อที่จะคุยเรื่องของงบซ่อมเครื่องบินของกรมฝนหลวง ซึ่งงบซ่อมเครื่องบินเขาบอกว่าปีหนึ่งประมาณ300 กว่าล้านนะตีไปกลมๆ300 ล้านนะครับคุณผู้ชมแต่เนื่องจากท่านบอกว่าท่านกับภารกิจนะไปดูเรื่องของ PM 2.5 ที่ภาคเหนือก็ไม่ได้พบสักทีแต่จู่ๆฮะก็มีมติครม.เด้งสายฟ้าแลบภายในสัปดาห์เดียวให้ท่านไปเป็นผู้ตรวจราชการเอาง่ายๆก็คือเด้งแหละทั้งที่ท่านเหลืออายุราชการเพียงแค่5 เดือนก็จะจบแล้วนึกออกว่าทำไมอยู่ดีมาเด้งท่านเอาอย่างนี้นี่คือกรณีที่เกิดขึ้นก็เลยกลายเป็นดราม่าร้อนแรงณวันนี้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้เองนะครับคุณผู้ชมรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะฮะแต่ถามประเด็นแรกก่อนเลยนะครับถามอันนี้ไม่รู้โลกสวยหรือเปล่านะถามแบบโลกสวยนะครับมันเป็นไม่ได้แหละฮะที่ราชการคนหนึ่งข้าราชการคนหนึ่งเนี่ยมันจะถูกย้ายด้วยเรื่องแบบนี้คือขอเข้าพบ8 ครั้งแต่ท่านติดภารกิจแล้วไม่ได้เข้าพบแล้วมันโยงกันได้เหรอครับมันเกี่ยวเหรอฮะพี่สาธิตเอาจริงๆโทษนะฮะทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์ก็เคยคุมกระทรวงเกรด A ใช่ครับเกษตรมันขนาดนั้นเหรอมันเป็นไม่ได้เหรอแค่เหตุผลเนี่ยคือปกติในเรื่องโยกย้ายข้าราชการแม้ว่าเป็นอำนาจของรัฐมนตรีนะครับผ่านปลัดกระทรวงไปก็ต้องระดับอธิบดีต้องเสนอเข้าครม.แต่ว่าเวลาเขาโยกย้ายในปกติข้าราชการเกษียณเนี่ยก็ปล่อยเกษียณไปตามปกตินะครับแต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยมันไม่ปกติที่มันไม่ปกติก็ฟังเหตุผลสองข้างเนาะทีแรกอธิบดีกรมฝนหลวงออกมาพูดก่อนบอกว่าท่านไม่สนองนโยบายแล้วก็แฉเรื่องอย่างที่ว่าซึ่งเราต้องคุยกันอีกเนี่ยนะแต่ที่ประหลาดมากสัจจันก็คือเหตุผลของรัฐมนตรีที่ออกมาให้สัมภาษณ์ทีหลังบอกว่าที่จะต้องย้ายเพราะว่าเลยไม่กี่เดือนเกษียณนี้กลัวงานไม่เวิร์กท่านเพิ่งเข้าไปรับตำแหน่งแล้วก็เพิ่งถวายสัตย์กับแถลงนโยบายได้ไม่นานการบอกว่าไม่เวิร์กนี่วัดจากอะไรเพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นพอเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นเนี่ยก็เท่ากับว่าเหตุผลของฝั่งอธิบดีนี่มีน้ำหนักขึ้นมาทันทีพอมีน้ำหนักปั๊บก็เลยกลายเรื่องนี้ก็เลยมีคนมองว่าเอ๊ะหรือว่าการโยกย้ายครั้งนี้เป็นเรื่องการแก้แค้นหรือเปล่าเป็นเรื่องการจัดการเพราะไม่ไปตามที่คนของตัวเองคาดหวังหรือเปล่านี่คือประเด็นปัญหาใหญ่ตอนนี้ครับเรื่องการโยกย้ายซึ่งผิดปกติแน่นอนอันนี้ผิดปกติแน่ครับก่อนที่ไปที่คุณวิโรจน์อาจารย์มองไงอาจารย์หนึ่งคือปกติแล้วเนี่ยการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการนั้นเนี่ยนะครับเป็นอำนาจของผู้บัญชาในแต่ละระดับนะครับไปจนถึงระดับสูงสุดเนี่ยก็คือปลัดกระทรวงนะครับหรืออธิบดีก็คือตรงนี้เนี่ยต้องผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการย้ายแม้ว่าจะเป็นอำนาจนะครับที่ทำได้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องอยู่บนหลักที่เราเรียกว่าหลักคุณธรรมนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องมีเรื่องของระเบียบกฎหมายรองรับที่เกี่ยวข้องด้วยคือว่าไงว่าจะย้ายตามอำเภอใจเนี่ยนะปัจจุบันมีกลไกต่างๆนะครับคณะกรรมการวินิจฉัยเรื่องราวอุทธรณ์ร้องทุกข์คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมหรือแม้ทั้งไปถึงศาลปกครองนะหรือในกรณีของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเคยมีแม้กระทั่งเหตุที่ทำให้นายกรัฐมนตรีนั้นถูกถอดด้วยเช่นเดียวกันนะจากการแต่งตั้งโยกย้ายนะที่ไม่เป็นธรรมเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าแม้ว่าจะเป็นอำนาจเนี่ยแต่ก็ต้องเป็นอำนาจที่ใช้นะครับโดยใช้ดุลพินิจที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับแล้วก็มีเหตุมีผลต่างๆด้วยแต่อย่างนี้คือคณะรัฐมนตรีต้องเป็นคนอนุมัติคณะเลยป่ะฮะใช่ครับเพราะว่าอันนี้หมายความว่าคณะรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ระดับอธิบดีระดับไปกระทรวงต้องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งถามว่าต้องรับผิดชอบไหมถ้าโดยทางกฎหมายเนี่ยแน่นอนรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบอยู่แล้วเพราะเป็นมติคณะรัฐมนตรีแต่ว่าผู้เสนอนะครับคือรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ยต้องรับผิดชอบมากกว่าอยู่แล้วอันนี้โดยหลักการต้องเป็นอย่างนั้นครับคุณวิโรจน์น่าเคร่งเครียดเหลือเกินอันนี้เซอร์ไพรส์ไหมประหลาดใจไหมคือมองจากดาวอังคารก็รู้ว่าปกติคือผมใช้คำนี้ไม่ต้องดาวอังคารดาวเนปจูนดาวพลูโตเลยมองลงมาเนี่ยผิดปกติผ่านกล้องโทรทัศน์ก็รู้ว่าผิดปกติแต่ท่านสุริยะบอกเพื่อความคล่องตัวไงเพราะว่าเนี่ยจะเกษียณอายุราชการเขาก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยจะเหมือนจะจบแล้วก็ใส่เกียร์ว่างไม่ค่อยทำงานต้องหาคนที่อายุแบบคนรุ่นใหม่มาคล่องตัวมาทำอันนี้ไม่ได้หรอคำถามก็คือว่าท่านอธิบดีเนี่ยได้แสดงพฤติกรรมอะไรที่ไม่คล่องตัว หรือแสดงประจักษ์หลักฐานอะไรที่บอกว่าทำงานไม่ได้หรือไม่ตั้งใจทำงานคือโดยปกตินะครับคือคนที่เหลืออายุราชการ5 เดือนเนี่ยนะครับถ้าพูดตรงๆครับเขาก็จะไม่ย้ายกันอย่างเงี้ยเอาง่ายๆแต่โอเคมีการเตรียมว่าใครจะขึ้นแทนวางแผนว่าปรับองคาพยพยังไงอ่ะมีแต่เขาจะไม่สร้างแรงกระเพื่อมอย่างนี้หรอกครับแต่ก็มีการวางตัวถามว่ามีไหมมี
ก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับก็อยู่ 5 เดือนพอหลังจากนั้น 5 เดือน ก็ หรือว่าท่านสุริยะคิดว่าตัวเองอาจจะเป็นรัฐมนตรีแค่ 5 เดือนอ่ะคือมันเป็นไปไม่ได้ไงคือ โอเค เราต้องเลิกอธิบายด้วยทฤษฎีอื่นแล้วต้องยอมรับเลยว่าผิดปกติแน่ แต่ด้วยความเคารพท่านอธิบดีนะฮะท่านราเชนนี่กล้าชน ก็คือเหลือแค่ 5 เดือนแล้วก็บอกว่าถ้าทำงี้เอางี้ผมลาออกเลยปึ้งแล้วก็แฉเลยบอกว่านั่นมันมีหลานนั่นหมายความว่าท่านต้องมีอะไรดีบางอย่าง หรือว่ามีคนแบ็คหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่หมายถึงว่าทำไมถึงกล้าชนขนาดนี้นี่คือสิ่งที่ผม ว่าท่านยืนอยู่กับข้อเท็จจริงมากกว่า โอเค ถ้าในความเห็นผมนะครับ ครับ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดแบบนี้บางทีอธิบดีบางคนก็อาจจะเลือกที่จะเฉยเสียก็คือจบไปนะครับ แต่ท่านเนี่ยท่านเสียประโยชน์ในส่วนตัวท่านเยอะนะครับในแง่ราชการ ผมฟังสัมภาษณ์เนี่ยท่านบอกว่าถ้าท่านอยู่จนครบจนกระทั่งครบอายุเกษียณราชการเนี่ยท่านจะได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ครับ ซึ่งเป็นที่คาดหวังของราชการทั่วไป ถูกครับ แต่การที่ท่านลาออกทำให้ท่านเสียประโยชน์ตรงนั้นนะนี่คือประเด็นซึ่งผมคิดว่าท่านตัดสินใจเรื่องนี้น่าจะต้องมาจากประเด็นที่ท่านไม่ได้รับความเป็นธรรม เชื่ออ ท่านก็เลยเลือกที่จะออกมาพูดชัดเจนไปว่าท่านเนี่ยเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น อย่างที่เรารู้เป็นข่าวกันนะมีคนไปคุยเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรต่ออะไร ซึ่งอันนี้มีประเด็นรายละเอียดอีกเยอะนะครับเท่าที่ผมทราบมามันไปถึงขั้นคุยกันซึ่งไม่รู้เท็จจริงนะว่าจะขอให้ขยายเพดานการงบซ่อมเครื่องบินขึ้นไปด้วยนะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยมันคืออันนี้ที่ หมาย จะ ถึง พูด ว่าไอ้ง ต่อบ ซ่อมนี่คือ300 ล้านแล้วนะ 300 ล้านเนี่ย จะขยายขึ้นไปอีกเหรอฮะ ถูกมีคนพูดบอกว่ามีการขอกันให้ขยายแล้วก็ท่านเองก็ไม่ยอมซึ่งเท็จจริงเนี่ยเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีนะครับเรื่องการหาข้อเท็จจริงจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าประเด็นนี้ทำให้เห็นได้ชัดว่าท่านไม่รับความเป็นธรรมท่านเลยเลือกที่จะจบเส้นทางชีวิตราชการ ในทางหนึ่งมันเหมือนกับเป็นการผมว่ามันเหมือนกับชนนะชนกับอำนาจที่ไม่เป็นธรรมก็เลือกที่จะลาออกแล้วก็ออกมาเปิดเผยความจริง ซึ่งผมว่าประเด็นนี้ไม่ได้จบแค่วันนี้แน่ อาจารย์ ครับ ข้าราชการ ครับ กล้าออกมาทำอย่างนี้แน่นอนแหละต้องมั่นใจใน ครับ ในความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็รู้ ครับ สึกว่าตัวเองไม่รับความเป็นธรรมอย่างที่คุณสาธิตพูด ครับ นะครับ ครับ เพราะท่านออกมาพูดถึงขนาดแบบว่า มีบุคคลอ้างว่าตัวเองเป็นอดีต CEO ของสายการบินนามสกุลตัวจอจานเป็นหลานของรัฐมนตรีเกษตรพยายามติดต่อขอเข้าพบ อย่างนี้เลยนะแล้วบอกว่าอยากจะมาดูเรื่องงานซ่อมบำรุงอากาศยานโอ้โห นี่แสดงว่าให้ดับ จะเรียกว่าดับเครื่องชนหรือว่าใส่เกียร์ 5 แล้วชนเลยนะฮะ อาจจะเรียกดับเครื่องชนก็ได้นะถ้ากล้าเปิดเผยข้อมูลขนาดนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องสืบสาวเราเรื่องกันต่อไปนะครับว่าข้อมูลข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับถ้ามีกรณีที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็มีเหตุทุจริตจริงแน่นอนมันมีกลไกต่างๆนะที่ต้องตรวจสอบทั้งตัวบุคคลนะครับที่เข้าไปพูดคุยหรือบุคคลทางการเมืองที่เกี่ยวข้องอะไรต่างๆด้วย ครับ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์กันต่อนะคราวนี้ถามว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีแรกไหมสำหรับข้าราชการที่ถูกแต่งตั้งโยกย้ายไม่ใช่ ในอดีตก็มีมาเยอะแยะนะครับข้าราชการที่ถูกแต่งตั้งโยกย้าย แต่ ถูก เขา ย้าย จะเงียบเขาจะรับสภาพไง ก็มีทั้งหลายรูปแบบ อ๋อ บางรูปแบบก็รับสภาพบางรูปแบบเพราะเป็นดำเนินคดีก็มีนะบางรูปแบบต้องมีคำพิพากษาศาลให้คืนตำแหน่งอะไรมีทุกรูปแบบนะครับนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นข่าวมากนักในบางกรณี แต่บางกรณีก็เป็นข่าวนะแต่ในครั้งเนี้ยที่เป็นข่าวก็เพราะว่ามีการพูดค่อนข้างชัดเจนเลยนะจากตัวท่านทิบดีว่ามีบุคคลเข้ามาแล้วไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับใครอะไรยังไงครับ อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ คือเมื่อวานเนี่ยจริงๆเราพอทราบข่าวเนี่ยแล้วคุณไผ่เล็กก็โพสต์ด้วย แล้วผมเห็นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะฮะโพสต์บอกว่าอธิบดีท่านเนี้จะเข้าไปที่สภา แล้วก็บอกรอต้อนรับเนี่ยฮะพรุ่งนี้หมายถึงเมื่อวานนี้นะฮะที่เขาเขียนนี้ก็คือหมายถึงวันนี้นะครับ ผมเช็คแล้ววันนี้ไม่ได้ไปฮะ ไม่ได้ไปสุดท้ายนี่ไง ไม่ได้ไปเพราะ ผ ว่า มถึงบอกไงไม่ได้ไปนะครับคุณราเชนตัดสินใจเบรกการเดินทางไปยื่นหนังสือร้องเรียนที่รัฐสภาโดยให้เหตุผลว่าเกิดจากสภาวะความเครียดที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งผลทำให้ระบบทางเดินอาหารแปรปรวน จึงขอชะลอการดำเนินการออกไปก่อนอ้าวคุณวิโรจน์ถ้าตีความอย่างนี้นี่ฝ่ายค้านอันนี้ก็ฝ่ายค้านนะประชาธิปัตย์ก็ฝ่ายค้านก็ฝ่ายค้าน คือ คุณเดี๋ยวนะกล้าทำก็ฝ่ายค้านนะ คือผมคิดว่าผมเข้าใจนะถึงความอึดอัดของข้าราชการที่เขาต้องออกมาเปิดหน้าสู้แบบนี้เนาะผมว่าเขาก็อึดอัดแหละนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวันเนี้ยนะฮะสิ่งที่คุณสุริยะต้องตอบนะ ตอบว่า ก็พูดตรงๆเนี่ยว่าหลานตัวเองเนี่ยไปติดต่อขอเข้าพบเนี่ยทางคุณราเชนในฐานะอธิบดีเนี่ย7-8 ครั้งจริงไหม อยากได้ข้อมูลนี้ใช่ไหม ผมว่า เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเลยเพราะว่าท่านเพิ่งให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ เรื่อง เดี๋ยว นี้สำคัญ ทีมงานสรุปมาให้ผมเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังอ่ะ แล้วมันเป็นเรื่องปกติไหมที่หลานของรัฐมนตรีเนี่ยนะ
ไปติดต่อขอคุยกับอธิบดี และก็ต้องถามท่านสุริยะด้วยว่าคุยเรื่องงบซ่อมเครื่องบิน300 ล้านจริงหรือไม่และคุณสุริยะจะเป็นอะไรกันนักกันหนากับเครื่องบินไอ้ข้อหาเดิมที่ไปซื้อเครื่องบินจากใครก็ไม่รู้มานี่ก็ยังเคลียร์ไม่ออกนะแล้วถ้าเกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ส่งหลานไปคุยเรื่องซ่อมเครื่องบินอีกเนี่ยเขาส่งเขาไม่ได้ส่งมาหรือว่าส่งหรือไม่ส่งเนี่ยก็ต้องถามแหละว่าจริงหรือไม่ถูกไหม คือตรงเนี้ยผมว่าเป็นสิ่งที่คุณสุริยะก็ต้องให้ความเป็นธรรมไงว่าจริงไหมซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปพบเนี่ยมันก็ต้องมีกล้องวงจรปิดถูกไหมกล้องวงจรปิดที่กรมฝนหลวงไปยังไงจับได้ไหมว่าไปจริงไหมหรือว่าไปไม่จริงหรือยังไงล่ะหรือทางท่านอธิบดีกรมฝนหลวงระหว่างคุยกันมีการอัดคลิปเสียงอะไรไว้ไหมนะผมคิดว่ามันก็เป็นประเด็นที่ต้องสืบสวนสอบสวนแหละแล้วทำไมคิดว่าวันนี้ท่านเบรกการไปสภาท่านทางระบบทางเดินอาหารแปรปรวนจริงหรือไม่อย่างไรอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่คุณผู้ชมสั้นๆนิดเดียวให้ความเป็นธรรมกับท่านสุริยะเพราะท่านสุริยะให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้แล้วก็ทีมงานของผมถอดเป็นข้อความมาเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนนะครับเดี๋ยวกลับมาฟังกันว่าท่านสุริยะพูดอย่างไรกับประเด็นนี้นี่สำคัญนะฮะต้องให้ความสำคัญนี่เรื่องใหญ่มากนะมันอาจจะบานปลายไปกว่าเรื่องแค่กระทรวงเกษตรและแค่ไม่เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่แค่นี้อาจจะไปไกลกว่านี้อาจจะไปกระทรวงอื่นๆด้วยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเพราะถ้ามันเกิดเป็นจริงมันคือการอะไรฮะการล้วงลูกงบเหรอหรือการรับรู้งบก่อนหน้านี้เหรอถ้าทำจริงนะตบทรัพย์มันสองเรื่องเลยหนึ่งล้วงงบที่ผมสงสัยอยู่ก็คือว่านี่กระทรวงเดียวนะกระทรวงอื่นอีกเพราะตอนนี้กำลังทำงบ70โอเคแล้วงบ70เนี่ยรัฐบาลนี้เพิ่งเข้าไปมีการที่อธิบดีบอกเนี่ยเรียกไปพบที่ตึกที่วิภาวดีเนี่ยไปทุกกรมทุกคนต้องถืองบไปทุกกรมนี่แหละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามได้อาจารย์จ๊ะบอกว่านี่อาจจะหลุดจากเก้าอี้ได้เลยนะรัฐมนตรีอาจารย์คิดเห็นยังไงพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เอาละครับคุณผู้ชมกลับมากันต่อนะฮะรายการชมไม่เถียงคุณผู้ชมครับอยู่กับตัวแทนของพรรคฝ่ายค้าน2 พรรคนะพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคประชาชนแล้วมีคนกลางอย่างพวกเรานะเราสังเกตการนะอาจารย์หนึ่งนะครับผู้ชมอย่างนี้พูดคุยกันต่อนะครับให้ความเป็นธรรมกับท่านสุริยะเพิ่งให้สัมภาษณ์นะให้แถลงข่าวกับนักข่าวเมื่อสักครู่นี้ฮะเดี๋ยวจะมาไล่เรียงประเด็นสำคัญนะที่ท่านตอบผู้สื่อข่าวว่านะฮะกรณีที่อธิบดีกรมฝนหลวงนะฮะท่านลาออกเนี่ยตกลงมันมีเงื่อนงำอย่างไรบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับพรรคกล้าทำเนี่ยกระโดดออกมางับประเด็นนี้เป็นพรรคแรกๆก็คือเมื่อวานนี้เลยนะฮะออกมางับเลยบอกนี่แหละเข้ามาเป็นตัวตั้งตัวตีในการดำเนินการเรื่องนี้แล้วก็มีคนถามตกลงพรรคประชาชนทำไมดูเงียบๆนั่งนิ่งผิดปกติไปหรือเปล่าพรรคประชาธิปัตย์ว่าอย่างไรเดี๋ยวจะให้ทั้งสองท่านอธิบายนะครับเมื่อสักครู่นี้เองคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แถลงปมโยกย้ายอธิบดีฝนหลวงไล่ประเด็นสั้นๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมไล่ทีละประเด็นนักข่าวถามว่าเหตุผลหลักในการสั่งย้ายคืออะไรท่านตอบยืนยันว่าการโยกย้ายเป็นเรื่องของการบริหารเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในกระทรวงเกษตรเนื่องจากปัจจุบันผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำจึงต้องการคนที่มีพลังวังชามาสนองนโยบายและคุณสุริยะยังขยายความด้วยว่าการระบุว่าข้าราชการที่ใกล้เกษียณเนี่ยมักจะใส่เกียร์ว่างท่านบอกงี้นะฮะมักจะใส่เกียร์ว่างหรือทำงานน้อยลงแหละจึงเป็นเหตุผลที่เสนอให้มีการโยกย้ายไม่ได้มีเรื่องอื่นแอบแฝงประเด็นแรกประเด็นที่2หลานชายขอเข้าพบอธิบดีจริงหรือไม่คุณสุริยะยืนยันว่าไม่เคยทราบเรื่องที่หลานชายติดต่อขอเข้าพบคุณราเชนมาก่อนจนกระทั่งกลายเป็นข่าวจึงได้สอบถามหลานได้รับการยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงครับคุณอาหลานบอกนี้เป็นเรื่องจริงครับโดยท่านชี้แจงว่าครอบครัวในปัจจุบันต่างคนต่างอยู่ครับแยกกันทำธุรกิจไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองของตนคุณสุริยะยกตัวอย่างกลุ่มไทยสมิตหรือตระกูลจุฬางกูลที่ต่างคนต่างทำธุรกิจของตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกันคุณสุริยะตั้งข้อสังเกตว่าหากอธิบดีไม่ยอมให้หลานชายเข้าพบแล้วทราบได้อย่างไรว่าหลานชายจะไปของานหรือเรียกรับงานตามข่าวอะไรก็แล้วแต่ซึ่งข้อมูลนี้มันขัดต่อข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นท่านรัฐมนตรีว่าอย่างนี้ 3. กรณีใบลาออกและข้อกล่าวหาบอกว่าไม่สนองนโยบายการเมืองนั้นคุณสุริยะถามกลับว่าตนน่ะไปบีบบังคับอะไรหรือมีเรื่องอะไรที่อธิบดีสนองนโยบายไม่ได้หากตนทำไม่ถูกต้องก็ขอให้มาชี้แจงมาเลย
และที่สำคัญคุณสุริยะบอกว่า หากมีการนำเสนอข้อมูลที่เป็นเท็จทำให้ตนเสียหายนะแล้วยังไม่หยุดพาดพิงนะท่านรัฐมนตรีบอกนะท่านรัฐมนตรีจะดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดี ต่อมาข้อคอรหาเรื่องการล้างบางกระทรวงเกษตรครับนักข่าวก็ถามต่อคุณสุริยะยืนยันว่าไม่มีการย้ายเพราะเป็นคนของพรรคเดิมก็คือพรรคภูมิใจไทยโดยยกตัวอย่างสมัยอยู่กระทรวงคมนาคมก็ไม่ได้ย้ายข้าราชการที่มาจากสมัยรัฐมนตรีคนก่อนเพราะเชื่อว่าข้าราชการเป็นมืออาชีพที่พร้อมทำตามนโยบายของรัฐบาลและปฏิเสธบอกว่าไม่ทราบเรื่องความขัดแย้งจากการเมืองท้องถิ่นหรือกรณีลูกสาวใครไปลงสมัครรับเลือกตั้งตามที่มีกระแสข่าวไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องสุดท้ายครับการหารือเรื่องงบประมาณก่อนรับตำแหน่งอันนี้สำคัญครับเพราะว่ามันมีข่าวบอกว่ามีการเรียกอย่างที่พี่สาธิตบอกไปนะท่านสาธิตบอกไปนะครับบอกว่ามีการเรียกใช่ไหมแต่ละกรมมาเอางบมาดูนะว่าตกลงมันเป็นยังไงเรื่องนี้คุณสุริยะยอมรับว่ามีการดูรายละเอียดงบประมาณก่อนรับตำแหน่งตามคำแนะนำของสำนักงบประมาณเพื่อดูว่ามีความจำเป็นต้องปรับปรุงอะไรหรือไม่แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆฟังเสียงครับครับข้อเท็จจริงเนี่ยผมไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับว่าหลานผมเนี่ยมีการติดต่อไปขอพบท่านรัฐมนตรีหลังจากเป็นข่าว ผมก็ได้ถามทางหลานผมก็บอกว่าเป็นข้อเท็จจริงมีการติดต่อไป ซึ่งถ้าคิดดูว่าถ้าผมรู้ผมคงจะบอกท่านรัฐมนตรีให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ยขอพบหลานผมหน่อย อาจจะมีเรื่องอะไรที่จะมาเสนอเป็นประโยชน์หรือเปล่านะครับแต่หลังจากถ้าถึงแม้ท่านรัฐมนตรีให้พบเสร็จแล้วผมก็ย้ายอยู่ดีซึ่งในขณะนี้ท่านก็รู้ว่าผลผลิตต่างๆก็ตกต่ำนะครับเพราะผมจึงอยากจะได้คนซึ่งมียังไงฮะมีกำลังมีพลังวังชาที่จะทำงานเพื่อสนองนโยบายผมมันก็มีการกล่าวกันไปว่าพอข้าราชการพอใกล้เกษียณก็จะคล้ายๆว่าจะค่อนข้างใส่เกียร์ว่างอะไรเงี้ยนะก็ในเมื่อว่าเขายังไม่เคยยอมให้หลานผมพบเลยแล้วจะรู้ได้ไงหลานผมจะไปของานนะครับมันก็ขัดกับข้อเท็จจริงอีกมีเอกสารเผยแพร่เรื่องใบลาออกของท่านรัฐมนตรีอธิบดีฝนหลวงนะครับว่าไม่สามารถสนองนโยบายของฝ่ายการเมืองได้ที่มองยังไงบ้างครับท่านยังไงครับผมก็มันมีอะไรครับที่ผมสนองฝ่ายการเมืองไม่ได้ผมไปบีบอะไรท่านครับท่านลองให้ท่านชี้แจงมาถ้าผมทำไม่ถูกต้องให้ท่านชี้แจงเลยนะครับแต่ถ้าท่านเสนอสิ่งที่เป็นเท็จผมคิดว่าตอนนี้ผมถือว่าผมเสียหายนะครับแล้วผมคิดการแถลงวันนี้ถ้าท่านยังไม่หยุดนะครับผมก็จะดำเนินการฟ้องคดีแล้วก็ท่านเองถ้าเห็นว่าผมทำไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมท่านก็ฟ้องคดีผมได้นะครับเอาละครับก็เป็นบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์ของท่านนะฮะหลักใหญ่ใจความเนื้อความสำคัญนะครับผู้ชมครับแต่ที่หลายคนสังเกตนะครับก็ไม่แน่ใจว่าที่นั่นไม่รู้สัมภาษณ์ที่ไหนกระทรวงเกษตรแล้วป่ะมันร้อนมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับท่านเหงื่อแตกเต็มใบหน้าท่านเลยนะฮะน่าจะร้อนจริงๆนอกเหนือจากอากาศร้อนแล้วก็เรื่องของการเมืองก็ร้อนแรงเหมือนกันต้องเก้าอี้ร้อนอีกต่างหากเอาเป็นอย่างนี้คุณสาธิตมองว่าในประเด็นที่ท่านอธิบายเนี่ยมันมีตรงไหนที่มันผมว่าคำชี้แจงนี้ต่อไปมันจะกลายเป็นเหมือนคำให้การเป็นหลักฐานเลยนะเพราะผมดูแล้วเรื่องดำเนินคดีเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ทางอธิบดีเขาก็สามารถดำเนินการได้นะครับถ้าเกิดเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมในความเห็นเขาแล้วถ้าฟ้องกันเป็นคดีก็คงจะต้องสืบสาวราวเรื่องกันแต่ประเด็นที่ท่านรัฐมนตรียิ่งชี้แจงนะมันยิ่งพันกันไปใหญ่ประเด็นไหนมันพันตรงไหนฮะเหตุผลในการที่ท่านไปย้ายอธิบดีท่านบอกว่าผลผลิตเกษตรตกต่ำซึ่งผมฟังแล้วมันเป็นเหตุผลที่ไม่ต้องดูอย่างดาวเนปจูนนะดูไกลกว่านั้นยังดูรู้เลยว่าเป็นปกติคือผลผลิตตกต่ำเกี่ยวอะไรกับอธิบดีกรมฝนหลวงคำถามมีง่ายนิดเดียว2บอกว่าเกี่ยวว่าจริงๆอธิบดีกรมฝนหลวงก็ให้สัมภาษณ์ตลอดว่ารัฐมนตรีเป็นคนสั่งท่านให้ไปช่วยดูแลเรื่องปัญหาฝุ่นที่ภาคเหนือและท่านก็ต้องไปดูแลลูกน้องท่านที่ทำฝนหลวงอยู่แถบภาคเหนือวันหยุดก็ไม่ได้หยุดเกี่ยวว่างตรงไหนคือยิ่งชี้แจงมันยิ่งพันกันนะครับแต่พอประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหลานชายท่านเนี่ยมีการยอมรับในข้อเท็จจริงว่ายอมรับว่ามีการไปพบกันจริงมีการโทรคำถามก็คือว่าการไปพบกันเนี่ยการอ้างความเป็นหลานรัฐมนตรีเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันก็ทำให้ราชการเนี่ยก็ต้องเกิดความเกรงอกเกรงใจอยู่แล้วแล้วไปพบเรื่องอะไรถ้าไปดูหลักฐานที่ท่านอธิบดีกรมฝนหลวงออกมาให้สัมภาษณ์นะครับการโทรศัพท์
บางตอนเนี่ยยาวถึง 56 วินาที ซึ่งเกือบนาทีหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้เขาคุยอะไรกัน แต่อธิบดีเขาก็บอกว่ามีคลิปที่เขาเก็บไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ที่ผมคิดว่ามีประเด็นคำถามอยู่ 2-3 ประเด็นหนึ่งตัวนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บังคับบัญชาเนี่ยจะดำเนินการอย่างไร มีสื่อไปสัมภาษณ์ท่านบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐมนตรีต้องตอบ ใช่ ซึ่งความจริงไม่ใช่นะครับ หลักของคณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะครม.ผสมแบบนี้นะฮะเป็นหลักความรับผิดชอบร่วมกัน นายกรัฐมนตรีอยู่ในฐานะผู้บังคับบัญชากรณีนี้เป็นกรณีที่เกี่ยวพันถึงเรื่องของระบบคุณธรรม ในการบริหารราชการแผ่นดิน เกี่ยวพันถึงเรื่องงบประมาณ เกี่ยวพันถึงเรื่องตัวกฎหมาย ครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องสอบถามเรื่องนี้เพื่อความกระจ่างซึ่งผมจะดูต่อว่าท่านทำอย่างไรนะครับ สองก็คือประเด็นนี้อาจจะเป็นหนังตัวอย่างเรื่องหนึ่งซึ่งเกี่ยวพันกับเรื่องงบประมาณ ซึ่งเราไม่รู้ว่าในกระทรวงอื่นเนี่ยจะมีการทำอะไรแบบนี้อีกหรือไม่เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ฝ่ายค้านแล้วแหละที่จะต้องติดตามจับตาเรื่องนี้โดยใกล้ชิดนะครับของประชาธิปัตย์เนี่ยเราก็ขยับแล้วเรื่องนี้ก็คือเราตามเรื่องนี้อยู่อย่างละเอียดนะครับ พรรคประชาชนแล้วฮะคุณวิโรจน์คิดยังไงกับสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีออกมาแถลง โอ้ ชี้แจงข้อเท็จจริงมีอะไรน่าสงสัย หนึ่งเนี่ย ถ ผมว่า อจรย์ กังวลเลยนะ ว่า อะไร จ ฮะ ริงๆแล้วท่านเหมือนกับจะใส่ร้ายข้าราชการที่มีอายุราชการกำลังจะเกษียณทั้งหมดนะที่บอกว่าข้าราชการที่ใกล้จะเกษียณเนี่ยใส่เกียร์ว่างเฮ้ยท่านเหมารวมข้าราชการได้ยังไงอะครับ แล้วก็ตามที่ทางคุณสาธิตพูดใช่ไหมครับทางคุณราเชนเนี่ยก็ไปกำกับเรื่องของภารกิจเรื่อง PM 2.5 ที่ภาคเหนือแล้ว ครับ ใส่เกียร์ว่างตรงไหน หลักฐานอะไรที่ท่านระบุได้ว่าคุณราเชนใส่เกียร์ว่าง ตรงนั้นคืออะไร เอายังไม่ต้องไปเหมารวมนะฮะข้าราชการคนอื่น เอาเฉพาะคุณราเชนเนี่ยหลักฐานอะไรก่อน ถึงออกคำสั่งย้ายแบบนี้สองที่ท่านชี้แจงมาโอเคแหละ ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านว่าท่านไม่ได้ส่งหลานท่านไป แต่อยู่ดีท่านสวนคุณราเชนด้วยนะบอกว่า ก็ยังไม่ได้ให้หลานท่านพบเนี่ยรู้ได้ไงว่าเขามาของาน เอ้าก็เขาอาจจะโทรศัพท์คุยกันไง ก็ตามหลักฐานก็บอกเดี๋ยวอาจจะมีคลิปเสียงด้วยใช่ไหมฮะอ้าวคนฟังถ้าเกิดมีการโทรศัพท์กันจริงก็ต้องรู้สิครับว่าโทรมาของาน ผมต้องถามกับท่านสุริยะ ถามว่า ก็ท่านไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าหลานท่านไปที่กรมฝนหลวงเนี่ยแล้วท่านรู้ได้ไงว่าหลานท่านไปของานอ้าวหรือว่าหลานท่านบอกท่านเหรอเพราะว่าเพิ่งจะรู้เพิ่งโทรศัพท์คุยกัน แล้วหลานท่านบอกท่านเหรอว่าไปของานเนี่ยผมว่ามันกลับมาพันที่ตัวคุณสุริยะเองอะฮะแล้วก็เห็นด้วยกับทางคุณสาธิตว่ากรมอื่นล่ะกระทรวงอื่นล่ะ มีการเรียกอธิบดีมาคุยไหม มีการจัดสรรงานโครงการให้กับผู้รับเหมาในสังกัด เพื่อจะหวังเงินทอนกลับมา หรือไม่ อันเนี้ยต้องสืบให้ลึกเลยไม่ใช่แค่กระทรวงเกษตรนั้นอาจจะหมายถึงกระทรวงอื่นๆด้วย คุณผู้ชมครับ มีนักวิชาการตั้งคำถามนะครับ หากมีการเรียกข้าราชการเข้าไปคุยเรื่องงบประมาณก่อนการโปรดเกล้า อาจจะเป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงต่อการสอบจริยธรรม เนื่องจากในขณะนั้นสถานะทางกฎหมายของรัฐมนตรียังไม่สมบูรณ์ถูกต้องไหมครับ การเข้าไปสั่งการหรือเรียกดูข้อมูลภายใน ก็อาจจะถูกตีความได้ว่าเป็นการก้าวก่ายแทรกแซงการทำงานของข้าราชการ โดยไม่มีอำนาจหน้าที่รองรับใช่หรือไม่ ซึ่งนักข่าวก็ไปถามเรื่องนี้กับคุณสุริยะนะฮะในวงสัมภาษณ์เมื่อสักครู่เนี้ยอันเดียวกันแล้วนะครับ คุณสุริยะย้ำนะฮะเพราะมันก็ใกล้จบท้ายทางของการแถลงเนี่ยในวงเนี่ยฮะแล้วก็ถามว่าตกลงเรื่องนี้มันยังไง คุณสุริยะตอบนะบอกว่าหากมีการปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงงบประมาณใด ๆ ก็ตาม จะต้องเกิดขึ้นหลังจากที่มีการโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วเท่านั้น อาจารย์หนึ่งคิดยังไงประเด็นนี้ ผมขอเนี่ยพักสักครู่นิดเดียวนะเพราะนี่เรื่องใหญ่เลยนะนี่เป็นประเด็นใหญ่นะครับไทม์ไลน์มันสามารถที่จะมาแมทช์กันได้นะว่าตกลงเนี่ยมีการเรียกแต่ละกรมมาเข้ามาดูงบก่อนโปรดเกล้าหรือหลังโปรดเกล้าอันนี้ยังไม่ชัดแต่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันครับสักครู่เดียวครับ I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับคุณวิโรจน์นะครับอาจารย์ยุทธพรรวมถึงคุณสาธิตนะคุณผู้ชมครับท่านรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะอย่างนี้
ถ้าดูจากสิ่งที่คุณสุริยะนะให้ข้อมูลในการแถลงนะครับท่านยอมรับว่ามีการดูรายละเอียดงบประมาณก่อนรับตำแหน่งตามคำแนะนำของสำนักงบประมาณอันนี้คือทีมงานของผมไปถอดคำสัมภาษณ์ที่ท่านแถลงเมื่อสักครู่นี้นะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อดูความจำเป็นว่าจะต้องมีปรับปรุงอะไรหรือไม่แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับเพราะอันนี้เป็นประเด็นที่ท่านอธิบดีกรมฝนหลวงเนี่ยเป็นคนบอกว่ามีการเรียกใช่ไหมฮะเรียกเอาหอบเอาเอกสารว่าตกลงงบประมาณปี70อะไรยังไงมีใช้อะไรยังไงบ้างแล้วไม่ใช่แค่ท่านคนเดียวเหมือนมีหลายๆท่านจากกรมต่างๆไปพบที่ชั้น4มั้ยตึกแถววิภาวดีอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะอันนี้ไม่ยืนยันนะแต่เขาบอกงี้นะครับมันก็เลยเกิดคำถามไงซึ่งนักวิชาการเขาบอกเฮ้ยถ้ามีการเรียกคุยแบบนี้ก่อนที่จะรับการโปรดเกล้าตำแหน่งอย่างเป็นทางการเฮ้ยแบบนี้มันเสี่ยงนะผิดจริยธรรมอาจารย์หนึ่งครับคือเรื่องนี้เนี่ยเราต้องแยกเป็น2ประเด็นประเด็นแรกคือการแต่งตั้งโยกย้ายประเด็นที่2ก็คือมีการกระทำที่เป็นการเรียกรับผลประโยชน์นะหรือว่าทุจริตหรือไม่นะครับคราวนี้สำหรับเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเนี่ยแหละครับว่าอันนี้จริงครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกก่อนเลือกตั้งปี 2569 แต่งตั้งยกย้ายข้าราชการนี่เป็นหางว่าวเลยบางกระทรวงนี่เรียกว่าแทบไปยกกระทรวงนะครับก่อนการเลือกตั้งปี 2569 นะครับซึ่งอย่างที่คุยกันว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยผู้บัญชาเนี่ยทำได้แต่ว่ามันก็ต้องมีหลักในเรื่องของระบบคุณธรรมนะครับอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ใช่ตามอำเภอใจไม่ได้ตามอำเภอใจแล้วก็ผู้ที่ถูกแต่งตั้งย้ายเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปใช้สิทธิ์ทางกฎหมายของเขาเช่นเดียวกันก็มีกระบวนการอะไรต่างๆอยู่อันนั้นคือเรื่องแต่งตั้งยกย้ายนะครับจะเป็นธรรมหรือไม่อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่พิสูจน์กันต่อส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยจะมีหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงถ้ามีนะครับมีความเสี่ยงอยู่แล้วที่จะไปเข้าข่ายทั้งเรื่องการกระทำที่ผิดกฎหมายเลยถ้ามีหลักฐานชัดเจนหรือถ้าไม่ชัดเจนอาจจะเป็นเรื่องจริยธรรมทางการเมืองก็มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นนะคราวนี้จะไปเข้าสู่เรื่องของจริยธรรมทางการเมืองหรือไม่เนี่ยก็ต้องไปดูสถานภาพของบุคคลนั้นด้วยเพราะจริยธรรม 2561 นั้นเนี่ยบังคับใช้กับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นสสรัฐมนตรีอะไรต่างๆตามรัฐธรรมนูญหมายความว่าจะต้องเกิดสถานะขึ้นมาก่อนคราวนี้ถ้ามีการเรียกก่อนที่จะมีการโปรดเกล้าสถานะอาจจะยังไม่มีนะก็อาจจะต้องไปเข้ากฎหมายอื่นๆในเรื่องของการทุจริตอะไรต่างๆอันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องหมายถึงว่าณเกิดเหตุสถานภาพของบุคคลนั้นถ้าสมมติเกิดเป็นอย่างนั้นจริงก่อนที่จะมีการโปรดเกล้าก็ยังไม่มีสถานภาพไงเพราะมาตรฐานจริยธรรมนั้นบังคับกับบุคคลที่มีสถานภาพสสรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญแสดงเขาจะนับก่อนไม่ใช่นับก่อนนับเมื่อบุคคลนั้นมีสถานภาพใช่นะเนี่ยในมาตรฐานจริยธรรม2.1เขียนชัดเลยครับมาตรฐานจริยธรรมนี้ให้ใช้บังคับแก่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาและคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 219 วรรค 2 ด้วยก็หมายถึงต้องเกิดสถานะก่อนคือจริงๆมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยเป็นมาตรฐานจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระแต่ว่าบอกให้ไปบังคับใช้กับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยเพราะฉะนั้นก็หมายว่าต้องเกิดสถานะตรงนั้นก่อนแต่ไม่ได้บอกว่าการกระทำดังกล่าวนั้นจะไม่เป็นความผิดนะครับแต่ถ้าสมมติเกิดเป็นถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็เป็นความผิดตามกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกฎหมายเช่นอาจจะเป็นกฎหมายอาญากฎหมายปปชหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันจะยุ่งตรงนี้ก็คือว่าก่อนที่คุณสุริยะนะจะเป็นรัฐมนตรีอยู่ในช่วงระยะที่รอการโปรดเกล้าแต่งตั้งรวมถึงจะเป็นก่อนก็ไม่ได้ เพราะจะต้องถวายสัตย์แล้วก็แถลงนโยบายตอนที่ท่านเรียกไปดูท่านมีสถานะเป็นสสนะครับที่สสนี่มีรัฐธรรมนูญ144ใช่ไหมก็ต้องดูในฐานะสสไงแทรกแซงงบประมาณคราวนี้จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งเลยนะเนี่ยเพราะท่านยอมรับจริงว่าท่านเรียกไปดูจริงแล้วจริงๆในการให้สัมภาษณ์ของท่านมีการระบุชื่อของคนที่เรียกไปพบที่ชั้น4ด้วยซึ่งคนนั้นก็เข้าใจว่าอยู่ในทีมงานของรัฐมนตรีสุริยะซึ่งถ้าตอนนั้นไม่เป็นรัฐมนตรีท่านเป็นสสนะประเด็นก็คือว่าตอนเป็นสสเรียกไปได้เหรอเรื่องงบประมาณคือถ้าเป็นสสไม่ได้อยู่แล้วในเรื่องงบประมาณเนี่ยผมถึงบอกต้องดูสถานภาพของบุคคลนั้นไงฮะอย่างกรณีของคุณสุริยะเนี่ยเพิ่มว่าคุณสุริยะสวมหมวก2 ใบเป็นสสด้วยสสเนี่ยสถานภาพเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เลือกตั้งนับสถานภาพตรงนั้นแต่รัฐมนตรีเกิดขึ้นวันที่โปรดเกล้าไม่ใช่วันแถลงนโยบายนะวันที่โปรดเกล้าครับอย่างนี้คุณผู้ชมครับคือสุดท้ายสุดมันอยู่ที่พยานหลักฐานแหละเราก็ต้องไล่ไทม์ไลน์กันต้องไหมฮะต้องไล่ไทม์ไลน์กันว่าตกลงไทม์ไลน์มันเป็นอะไรช่วงไหนสถานภาพของบุคคลนั้นเป็นยังไงและต้องไปดูด้วยมาตรฐานจริยธรรมนั้นมี3 หมวดนะหมวดที่ว่าด้วยค่านิยมอันเป็นอุดมการณ์ค่านิยมหลักแล้วก็หมวดทั่วไปคราวนี้ถ้าเข้าในกรณีหมวดที่1ก็คือมาตรฐานจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์อันเนี้ยในมาตรฐานจริยธรรมเขียนชัดเลยว่าต้องถือว่าร้ายแรงเท่านั้นแต่ว่าถ้าเป็นหมวด2นะครับคือมาตรฐานจริยธรรมทั่วไปกับมาตรฐานจริยธรรมอันเป็น
ค่านิยมหลักเนี่ยนะครับอันนี้ให้ดู 2 อย่างประกอบ คือดูพฤติการบวกกับดูผลที่เกิดผลกระทบต่อสังคมโดยรวมให้ดู 2 อย่างนี้จึงจะถือได้ว่าร้ายแรงหรือไม่ทีนี้ถามว่าพอร้ายแรงแล้วเนี่ยในตัวมาตรฐานจริยธรรมเองนั้นเนี่ยไม่ได้เขียนแล้วครับว่าบทลงโทษจะเป็นยังไงแต่มันจะไปโยงกับเรื่องคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามในมาตรา 160 ในรัฐธรรมนูญของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะและมาตรา 98 ในรัฐธรรมนูญนะซึ่งอันนั้นเนี่ยก็อาจจะมีผลที่จะทำให้ถูกถอดถอนได้ ถ้ามีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงไปจริงครับ ฝ่ายค้านอย่างที่ผมเรียนไปนะคุณผู้ชมครับ ที่รับลูกเรื่องนี้ก็คือฝ่ายของพรรคกล้าทำนะครับเพราะคุณไผ่ลิกเมื่อวานนี้ก็โพสต์ชัดเจนนะแต่กลายเป็นว่าวันนี้แทนที่ท่านอธิบดีจะไปที่สภาไปพบปรากฏว่าแคนเซิลนะครับด้วยเหตุผลว่าความเครียดแล้วก็นะท้องมวนแล้วก็ระบบทางเดินอาหารท่านไม่ปกติก็เลยไม่ขอพักก่อนนะครับแต่คำถามก็คือว่าพรรคประชาชนก็ฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์ก็ฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์บอกว่านี่กำลังเตรียมขยับอยู่แล้วพรรคประชาชนจะขยับยังไงในประเด็นนี้ผมคิดว่าก็คงต้องขยายผลจากประเด็นนี้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่กรมฝนหลวงอย่างเดียวแต่กรณีนี้นะครับผมคิดว่าผมชี้ชัดเลยดีกว่าเรื่องจริยธรรมเนี่ยยังคุมเครือเนาะแต่ในเรื่องของมาตรา 144 อันเนี้ยของรัฐธรรมนูญเนี่ยชัดเจนมากเพราะว่าสสเนี่ยจะได้เป็นสสเนี่ยตั้งแต่หลังวันเลือกตั้งเลยนะครับได้คือเงินเดือนก็นับตรงนั้นเลยเพราะถือว่าประชาชนแต่งตั้งก็คือคุณสุริยะเนี่ยเป็นสสเลยหลังจากวันที่ประกาศผลเลือกตั้งเนาะแล้วเข้าไปเรียกอธิบดีเนี่ยนะครับมาคุยตอนนั้นคุณสุริยะไม่ได้เป็นนายสุริยะนะแต่เป็นสสสุริยะนะครับและถ้าเกิดท่านรับด้วยตัวเองด้วยนะว่าคุยจริงจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 114 ระบุไว้เลยว่าจะต้องไม่เข้าไปข้องเกี่ยวไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมไอ้อย่างเงี้ยตรงเลยไม่ได้สนว่าจะต้องเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะตรงเนี้ยเป็นปัญหาแน่นอนผมยืนยันมาตรา 114 อันนี้ทีมงานของผมถอดคำสัมภาษณ์ของท่านยอมรับถูกต้องไหมฮะว่าได้มีการเรียกมาดูงบถูกต้องไหมฮะมีการพูดด้วยนะว่าให้ใครมาดูเลขาท่านเกษตรมีการพูดด้วยใช่ไหมฮะอันนี้โอเคเพราะฉะนั้นถ้าตามที่ท่านพูดมันมีโอกาสเสี่ยงเข้าสิ่งที่คุณวิโรจน์พูดถูกต้องไหมชัดมากครับก็คือที่ผมบอกว่าถ้ายังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วเรียกงบไปดูสถานภาพท่านตอนนั้นคือสสนะพอเป็นสสปั๊บมันก็เข้าอีกมาตราหนึ่งของรัฐธรรมนูญที่ห้ามไปยุ่งเกี่ยวเพราะว่าคนเป็นรัฐมนตรีแล้วเป็นสสด้วยเนี่ยก่อนเป็นรัฐมนตรีคุณเป็นสสอย่างเดียวนะตอนเป็นรัฐมนตรีไม่เป็นไรเป็นงานโดยตรงโดยหน้าที่ของท่านที่ดูงบประมาณแต่ถ้าไม่ใช่ทำไม่ได้ครับถ้าอย่างนี้จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราไล่มานะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ไม่ได้เป็นการกล่าวหาท่านใดทั้งสิ้นนะฮะแต่เราพยายามที่จะจับในสิ่งที่ท่านพูดทำตอบสื่อแล้วเราก็มาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมนะฮะแต่สุดท้ายสุดเนี่ยมันก็ต้องเดินกันตามพยานหลักฐานถูกต้องไหมครับแต่ตอนเนี้ยสิ่งที่ผมสังเกตคือว่าท่านอธิบดีอยู่ดีๆแคนเซิลไปที่จะไปสภามันเริ่มส่งสัญญาณอะไรบางอย่างทั้ง3ท่านมองไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้สุดท้ายมันจะแค่ออกมาตีข้องร้องเปล่าแล้วสุดท้ายปุ๊บเงียบไปหรือเปล่าอันนี้คือคำถามที่ผมมีนะฮะนี่คือประเด็นสำคัญนะแล้วมันจะไปยังไงต่อและมันสะท้อนอะไรกับสังคมไทยที่คุณผู้ชมติดตามเรื่องของการบ้านการเมืองมาตลอดเนี่ยเราเจอค่าไฟอีกนะเดี๋ยวต้องคุยค่าไฟนะคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้เลยครับไปที่ออนไลน์ของเราครับเทเลดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไปเถียงเดี๋ยวจะไปวิเคราะห์ค่าไฟกันหน่อยนะฮะยังมีประเด็นของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับแต่ประเด็นของคุณสุริยะยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์นะครับรวมถึงพรรคประชาชนด้วยนะครับว่าตกลงคุณวิโรจน์สัปดาห์ก่อนคือวิพากษ์วิจารณ์พรรคของตัวเองวันนี้มีโอกาสได้พูดคุยกันแล้วเดี๋ยวต้องถามท่านแน่นอนนะครับเจอกันในออนไลน์ครับทีวีขอบคุณครับขอบคุณครับดีครับทั้งหมดนี้ตรงไปเถียงครับเจอในออนไลน์ครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น กลับเข้ามาครับตกไปเถียงในช่วงของออนไลน์ครับอยู่กันครบหน้าครบตากันนะครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับรองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยนะครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณสาธิตวงศ์หนองเตย
และอดีตสสพรรคประชาชนนะครับคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรนะครับอยู่กันครบหน้าครบตาแน่นอนครับประเด็นร้อนแรงที่สุดณตอนนี้คือพระอาทิตย์หลายดวงเหลือเกิน ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับคุณสาธิตวงศ์หนองเตยครับด้วยความเคารพนะฮะพรรคประชาธิปัตย์ก็เคยคุมกระทรวงเกษตรมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ พระอาทิตย์หลายดวงจริงๆเหรอครับที่นั่น ร้อนมากอะดูรัฐมนตรีตะกี้เหงื่อโซกเลยนะ ร้อนครับร้อน ร้อนแรงแล้วก็มีข่าวเล่าข่าวลือกันมานะคุณวิโรจน์อาจารย์ ครับ และคุณสาธิตบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเหมือนครูใหญ่คุณเนวินเนี่ยไม่ค่อยได้อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพรรคกับกระทรวงเกษตรหรอกก็เลยเหมือนให้พรรคอื่นไปจัดการซะเพราะเขารู้ว่าเจ้าที่แรงเจ้าที่ที่นี่แรงนะครับมีเจ้าที่คุ้มครองเต็มกันไปหมดกุมารทองต่างๆ คุ้มครองกันไปหมดเลย ใครเข้ามาล้วงลูกเนี่ยเจออิทธิพลเข้าไปเนี่ยโอ้โหเจอดีแน่นอน เขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะมีกูรูวิเคราะห์นะครูใหญ่ก็คือคุณเนวินชิดชอบเนี่ยก็เลยให้มันจริงหรือเปล่าฮะในฐานะที่เคยอยู่ตรงนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมครับ จริงๆถ้าคิดในแง่การเมืองที่มองเข้าไปนะอาจารย์นะคุณวิโรจน์นะคือกระทรวงเกษตรเนี่ยเป็นกระทรวงที่งบประมาณเยอะนะครับ ครับ เมื่องบประมาณเยอะนี่ผลประโยชน์มันเยอะ แล้วยิ่งเกี่ยวพันกับเรื่องของการเกษตรเนี่ยกระทรวงเกษตรดูหมดนะน้ำกรมชลนี่งบมหาศาลนะปีหนึ่งเรื่องสัตว์เฉพาะโยกย้ายนำเข้าส่งออกนี่ก็ผลประโยชน์มหาศาลนะครับเรื่องพืชเรื่องของปัจจัยการผลิตทั้งหลาย แล้วรวมไปถึงดูเรื่องดินอย่างสปกอย่างอะไรต่อมีอะไรด้วยนี่เพราะในกระทรวงเกษตรเนี่ยมันเลยมีเรื่องราวของกลุ่มที่เข้ามาเกี่ยวข้องในค่อนข้างเยอะ แล้วแน่นอนที่สุดถ้าจับตามองในแง่ของการใช้ทฤษฎีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเข้าไปเนี่ยที่ใดมีงบประมาณเยอะก็มีโอกาสของการที่จะมีการคอร์รัปชันหรือมีผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะ ซึ่งผลประโยชน์นี้อาจจะเกี่ยวพันกับตัวงบประมาณก็ดี เกี่ยวพันกับเรื่องที่การให้คุณให้โทษกับกลุ่มผลประโยชน์ภายนอก อันเกิดจากอำนาจหน้าที่ของกระทรวงเกษตรก็ดี และกระทรวงนี้มันอยู่มายาวนานมากนะเพราะในคำว่าเจ้าที่เจ้าทางมันเยอะนี่ผมเชื่อมีกลุ่มซึ่งเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะ เมื่อก่อนเนี่ยลองตามดูกระทั่งกรมปศุสัตว์กรมเดียวเนี่ยนะโอ้โหมีทุนใหญ่ๆเข้าไปเกี่ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นเยอะมากนะครับผมเชื่อเรื่องนี้นี่คือผลประโยชน์ของประเทศชาติป่ะครับหรือผลประโยชน์ของใครครับผมนั่นน่ะสิฮะ คือถ้ามันเป็นผลประโยชน์ประเทศชาติมันควรจะเป็นแบบนั้นผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ยประเทศชาติมันควรจะต้องเป็นแบบมันควรจะเป็นงั้นใช่เพราะฉะนั้นคนไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนี้นี่ผมคิดว่าชัดเจนที่สุดต้องยึดประโยชน์ประเทศชาติกับประชาชนเป็นตัวตั้งก่อนแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยไอ้นี่คือหนังตัวอย่างนะที่เกิดขึ้นเรื่องกรมฝนหลวงเนี่ยนี่คือหนังตัวอย่างเล็กๆด้วยนะแสดงคุณสาธิตกำลังจะบอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆอาจจะมีหนังใหญ่ออกมาอีกหนังใหญ่ตามแน่นอนงานนี้มีแน่ประชาธิปัตย์จะขุดจะคุยไหมฮะหนังใหญ่ถ้ายิ่งประชาชนอยู่ด้วยประชาธิปัตย์อยู่ด้วยแล้วมีกล้าทำเป็นเจ้าที่เก่าในกระทรวงเกษตรอยู่ด้วย ผมว่าสนุกงานนี้กล้าทำเป็นเจ้าใช้หนังตัวอย่างไว้ก่อนอันนี้น่าสนใจนะคุณโรจน์อาจารย์เดี๋ยวก่อนนะผมไม่ถามนักการเมืองดีกว่าถามอาจารย์ดีกว่าการที่มีเจ้าที่เก่าก็คือพรรคกล้าทำที่เคยแน่นอนฮะก่อนหน้านี้รัฐบาลก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมฮะก็คือพรรคกล้าทำแต่ตอนนี้พรรคกล้าทำอย่างที่เราติดตามข่าวสารกันมาเราก็ลุ้นอยู่เนี่ยใช่ไหมท่านธรรมนัสก็ไม่ยอมจะปล่อยหรอกพรรคกระทรวงเกษตรใช่ไหมแต่สุดท้ายก็คือไม่ได้ร่วมรัฐบาลเจ้าที่เก่าอยู่ตรงนี้แสดงว่ามันคือตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกแหละครับว่าเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายก็ดีเรื่องความสุจริตโปร่งใสเราอยากเห็นเรื่องของความถูกต้องอยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นตรงนี้ต้องไม่ถูกทำให้มันกลายเป็นการเมืองนะเพราะวันนี้ที่เมื่อสักครู่บอกว่าท่านทิบดีติดเรื่องภาวะท้องไส้ไม่ดีก็เลยไม่ไปสภาอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่รู้ท่านท้องไส้ไม่ดีจริงไม่จริงแต่เป็นการใจที่ถูกละที่ไม่ไปสภาเพราะไปสภาก็ไม่เห็นแล้วฮะตัวแทนพรรคกล้าทำเขาบอกเขารอต้อนรับอยู่จะกลายเป็นการเมืองมันก็กลายเป็นการเมืองไปนะคือวันนี้สิ่งที่สังคมอยากเห็นก็คือว่าให้มันเป็นเรื่องที่มีความเป็นธรรมจริงๆค่าการไม่ถูกแทรกแซงไม่ถูกรังแกไม่ถูกเรียกรับผลประโยชน์อะไรต่างๆซึ่งนั่นก็คือผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องภาษีประชาชนอันนั้นเนี่ยคนอยากเห็นแต่ว่าถ้าสุดท้ายถูกดึงเข้ามาเพื่อเป็นเกมการเมืองว่าเป็นเพราะพรรคนี้ไม่ได้คุมกระทรวงนั้นพรรคนั้นมาคุมกระทรวงนี้มีเจ้าที่เก่านะมีอะไรเหล่านี้มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับประชาชนจริงๆนะเราอยากจะเห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆนะการตรวจสอบโดยกลไกสภาดีครับเป็นการตรวจสอบฝ่ายบริหารที่ทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องแล้วล่ะนะแต่การตรวจสอบดังกล่าวมันต้องไม่ถูกไปโยงว่าตรวจสอบเพื่อ
หวังผลอยากจะเข้ามาในกระทรวงนี้อยากจะเข้ารัฐบาลออกรัฐบาลอะไรต่างๆ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าตรวจสอบต้องตรวจสอบให้สร้างสรรค์นะแล้วผมเชื่อว่าคนในสังคมก็อยากจะรอดูอยู่เหมือนกันนะถ้ามีความผิดก็ต้องเอาผิดว่ากันไปนะครับตามพยานหลักฐานตามข้อกฎหมายอะไรต่างๆเหล่านี้นะแล้วเมื่อสักครู่เราคุยถึงเรื่องมาตรา144เนี่ยเร็วด้วย15 วันนะครับรู้เรื่องวันก็เคยเกิดกรณีรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย15 วันนะรู้เรื่องเลยนะครับแล้วก็ตัดสิทธิการเมืองด้วยนะครับนอกจากถูกถอดถอนแล้วนะเพราะนั้นเนี่ยกลไกในกฎหมายเนี่ยมันเอื้อมหน่วยอยู่แล้วว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นได้เร็วถ้ามีพยานหลักฐานมาจริงๆนะครับแต่นั่นอย่างที่เราคุยกันถ้าเอาผิดต่อผิดในฐานะสสไงเพราะฐานะรัฐมนตรีก็ยังคลุมเครือว่าตกลงจะทำจะเข้าไปถึงไหมนะครับแต่ถ้าในฐานะสสเนี่ยกฎหมายเขียนชัดอยู่ละครับคุณวิโรจน์คือตอนนี้มันดูเหมือนว่าเจ้าภาพเรื่องนี้นะมันจะเป็นพรรคกล้าทำมากกว่าเพราะว่าโอเคเขาอาจจะเคยอยู่กระทรวงนี้แหละแล้วก็อาจจะรู้ตื้นลึกหนาบางข้างในว่าเป็นอะไรยังไงก็เลยมาเราเปิดพื้นที่ให้แต่โอเคอธิบดีท่านไม่ไปเองนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้เหตุผลว่าท่านคืออะไรแต่ท่านบอกว่าท่านไม่สบายจริงๆแล้วแต่พรรคประชาชนคือกลายเป็นว่าครับเป็นฝ่ายค้านด้วยกันน่ะพรรคประชาชนจะเข้ามาร่วมยังไงในการหรือแม้ประชาธิปัตย์จะเข้ามาร่วมยังไงกับการที่จะสืบสาวเราเรื่องให้ไม่เป็นมวยล้มต้มคนดูครับอันนี้คือสำคัญนะเพราะว่ามันส่งสัญญาณแล้วนะว่าท่านอธิบดีอยู่ดีไม่เข้าไปโอเคไม่อยากให้เป็นการเมืองอาจจะเป็นอย่างที่เขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้เฮ้ยหรือมันการเมืองเกินไปเปล่าวะงั้นก็ไม่เข้าไปดีกว่าก็ท่าทีคุณสุริยะก็พร้อมทำนิติสงครามเนี่ยฮะใช่ไหมครับก็ขู่ว่าจะฟ้องด้วยใช่ไหมฮะก็เราคิดถึงสภาพอธิบดีคนหนึ่งนะครับที่เกษียณไปแล้วหรือว่าลาออกจากราชการไปแล้วเนี่ยถ้าจะต้องมาสู้คดีเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะจ้างทนายนะครับชีวิตหลังเกษียณก็ต้องขึ้นศาลผมว่าท่านก็กังวลแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับผมว่าไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าในส่วนของฝ่ายค้านเนี่ยเรามีวิปฝ่ายค้านอยู่แล้วก็คงมีการหารือกันว่าจะขยับเรื่องนี้อย่างไรจะขยายผลเรื่องนี้อย่างไรคงไม่ใช่แค่ที่กระทรวงเกษตรอย่างเดียวแต่ณวันนี้ผมอยากบอกพี่น้องประชาชนอย่างนี้ว่าเราสังเกตรายชื่อของประธานกรรมาธิการแต่ละคณะไหมล่ะมันมีความพยายามที่จะบั่นทอนอำนาจการตรวจสอบของสภาผู้แทนราษฎรนะยังไงคือยังไงอธิบายใครคุมกระทรวงไหนก็จะส่งพรรคของตัวเองจะต้องหาทางวิ่งเพื่อให้พรรคตัวเองนั่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการอย่างเช่นกระทรวงเกษตรของพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับประธานกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ก็เป็นของพรรคเพื่อไทยคราวนี้ความหวังของประชาชนจะใช้กรรมาธิการเกษตรเนี่ยในการตรวจสอบก็ดูแล้วอาจจะหวังได้น้อยละแม้ว่าจะมีพรรคอื่นเข้าไปผสมแต่ว่าตัวประธานเป็นของพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาต้องส่งองค์คาพยพส.ส.เขาเข้ามานั่งเป็นเสียงข้างมากหรือเกือบมากให้ได้ถูกไหมเหมือนกันนะกระทรวงศึกษาลองดูทุกกระทรวงเลยถึงของภูมิใจไทยก็เป็นคุณนั่งกระทรวงไหนคุณต้องเอาคนของตัวเองพรรคตัวเองมานั่งเป็นอะไรล่ะประธานกรรมาธิการนั้นน่ะที่เกี่ยวข้องกันและที่แย่ที่สุดที่แต่เดิมเนี่ยขนบเดิมๆว่าประธานปปชต้องเป็นของฝ่ายค้านก็ไม่ใช่ละรัฐบาลก็ยึดอีกละเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาแบบนี้ใช้คำว่ายึดเลยเหรอรัฐบาลเขาขอไปบริหารตรงนี้เปล่ายึดเลยแล้วกลไกการตรวจสอบจะยังไงครับในเมื่อประธานคณะกรรมาการปปชก็เป็นของฝ่ายรัฐบาลอีกอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหามันก็เรียกว่ามีอุปสรรคแล้วกันแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะทำอะไรไม่ได้เลยและกรณีของอธิบดีกรมฝนหลวงท่านนี้คิดว่ามันจะหยุดอยู่แค่นี้ไหมจริงๆแล้วก็สุดท้ายปุ๊บโอเคจบก็เข้ามาคุยกันหลังบ้านคณะกรรมาการสามัญประจำบ้านอย่างพัฒนาการเมืองก็ได้ฮะนี่ก็ทุกเรื่องทุกราวก็เข้ามาได้อีกก็เป็นคณะกรรมาการกลางๆอันนี้ฝ่ายค้านก็เป็นประธานอยู่ที่ตัวท่านอธิบดีแล้วใช่ไหมตอนนี้ว่าท่านจะเดินยังไงจริงๆผมคิดว่าประธานคณะกรรมาการพัฒนาการเมืองสามารถเชิญได้นะเชิญได้นะครับแม้ว่าท่านอาจจะแล้วท่านก็อาจจะสบายใจขึ้นไงว่าที่ท่านมาเพราะว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีท่านมาแต่มาตามหนังสือเชิญของกรรมาธิการไงครับท่านก็จะมาใช่ไหมท่านก็จะมีเขาเรียกว่าสภาแบ็กอัพท่านนะครับนะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้ท่านอันนี้ก็จะทำให้ท่านสบายใจหน่อยแต่อย่างไรก็ตามครับผมคิดว่าผมพูดให้จบเลยก่อนผมว่าจริงๆเนี่ยถามทางท่านรองนายกปกรณ์นินประพันธ์เนี่ยอดีตเลขาอดีตเลขากฤษฎีกาเขารู้ครับกฤษฎีกาเนี่ยเคยคิดจะผลักดันกฎหมายสำคัญอยู่2 ฉบับแต่ไม่สำเร็จนั่นก็คือพระราชบัญญัติการติดตามทรัพย์สินอันนี้ไม่ใช่แค่เปิดเผยทรัพย์สินนะเป็นติดตามทรัพย์สินของอดีตรัฐมนตรีอดีตนักการเมืองด้วยนะครับว่าอยู่ดี
เพิ่มพูนขึ้นมาเนี่ย มายังไง มายังไงหลังจากที่พ้นจากตำแหน่งด้วยนะครับว่าผิดปกติไหมนะครับและก็อีกตัวหนึ่งครับพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการขัดกันระหว่างผลประโยชน์2 ฉบับนี้ครับฝากท่านนายกด้วยนะครับฝากท่านปกรณ์นินประพันธ์ด้วยท่านรู้ดีที่สุดอะดันให้ผ่านให้ได้ผมว่าฝ่ายค้านพร้อมอยู่แล้วนะจะยกมือให้เนี่ยผมว่าผ่านในวาระ1 2 3ผมว่าผ่านทันทีอะจะได้สิ้นซากกันสักทีไอ้พวกคอร์รัปชันหากินหาผลประโยชน์ มันจะสิ้นได้จริงเปล่า อ้าว ดูเราอย่างเงี้ยอ่ะ คือตอนนี้ถามจริงตอนนี้ถามว่าเราพูดกันเสมอเกี่ยวกับ conflict of interest ใช่ไหมแต่ประเทศเราแปลกนะครับไม่มีกฎหมายเอาผิดเกี่ยวกับ conflict of interest ตรงๆอะแล้วสุดท้ายทำไงฮะมันต้องเดี๋ยวนี้มันไม่ได้การทุจริตมันไม่ใช่ซื่อๆตรงๆหรือเอางานไปหรือเอาเงินทอนมาแล้ว ไม่ใช่แล้ว หรือเอาเงินทอนใส่ตู้เย็นมาแล้วขนตู้เย็นเอาเงินในตู้เย็นออกไปแล้วเอาตู้เย็นให้ข้าราชการใช้แบบเก่าแล้วมันมีการฟอกเงินไหลเวียนของเงินหลายขนาดหลายกระแสและบางครั้งมันเป็นเรื่องของการเอื้อผลประโยชน์ทางอ้อมกฎหมายฉบับนี้จึงจำเป็นครับ2 ฉบับคือติดตามทรัพย์สินกับความผิดเกี่ยวกับการขัดกันแห่งผลประโยชน์ผมว่าอันเนี้ยสำคัญมาก คุณผู้ชมข้อมูลเพิ่มเติมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านระบุชัดเจนนะครับว่าคนที่ได้รับมอบหมายแล้วก็ให้เป็นตัวแทนในการประสานงานและพูดคุยเรื่องเอกสารคำขอตั้งงบประมาณปี 2570 กับอธิบดีกรมต่างๆที่อาคารย่านวิภาวดีคือคุณสรวุฒิเนื่องจำนงฮะนี่ท่านพูดเองนะฮะฟังเสียงท่านครับ เราจะต้องเร่งเบิกจ่ายงบประมาณเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจตรงโครงการไหนที่มีความล่าช้าโครงการไหนที่ไม่มีความพร้อมผมคิดว่ารัฐบาลจะต้องเอาเงินส่วนนี้โยกไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนดังนั้นผมว่ากลับมาตรงพื้นฐานที่ว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับที่อธิบดีต้องปรึกษาผู้บริหารที่มีหน้าที่รับผิดชอบเพราะท่านคือคนที่รับผิดชอบสูงสุดดีที่สุดเนี่ยท่านราเชนวันนั้นผมยังกำชับเลยครับว่าชีวิตของบุคลากรและเจ้าหน้าที่ข้าราชการกระทรวงเกษตรฝ่าจะฝึกฝนนักบินฝ่าจะฝึกฝนคนมาสำคัญดังนั้นอะไรที่เป็นสิ่งที่ป้องกันชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นได้จะเสียเงินเท่าไหร่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับท่านนี้คือคุณสรวุฒิเนื่องจำนงเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งท่านก็ชี้แจงกรณีนะครับของการขอดูร่างงบประมาณปี 2570 ว่าเป็นการกระทำตามหน้าที่เพื่อขับเคลื่อนนโยบายแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนโดยยืนยันว่าการเรียกคุยเกิดขึ้นหลังจากที่คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีแล้วไม่ได้เป็นการกระทำผิดจริยธรรมตามที่มีการตั้งข้อสังเกตกันส่วนกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าหลานของคุณสุริยะเนี่ยได้โทรศัพท์ไปขอเอกสารโครงการซ่อมเครื่องบินนั้นคุณสรวุฒิระบุว่าต้องไปย้อนดูไทม์ไลน์ให้แน่ชัดว่ามันเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดซึ่งเท่าที่ทราบอาจจะเป็นเหตุการณ์เก่าในช่วงปี 2567 ถึง 2568 สำหรับการโยกย้ายข้าราชการในสังกัดท่านยืนยันว่ากระทรวงเนี่ยพิจารณาจากความเหมาะสมในการทำงานและการตรวจสอบข้อร้องเรียนต่างๆอย่างเป็นธรรมพร้อมฝากถึงอดีตอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับให้ทบทวนข้อเท็จจริงว่าหากสิ่งที่กล่าวอ้างเป็นเรื่องจริงเหตุใดจึงไม่ออกมาพูดตั้งแต่ในตอนนั้นข้อมูลอีกชุดออกมาแล้วอย่างที่บอกว่าหนังเรื่องนี้ต้องดูกันยาวๆอันนี้คือหลอกที่ท่านสรุปมาเปิดใช่ไหมเอาเต็มหน้าจอนะอันนี้ของใครนี่หลอกของคุณราเชนนะคุณราเชนเปิดคุณราเชนเปิดหลอกนี้วันที่16 กรกฎาคมปี 68ขอนัดวันและเวลาได้ส่งผู้แทนเข้าพบวันที่ 22 กรกฎาคมปี 68นะครับมา 30 มีนาคม 69เวลา 16:57 นาทีอันนี้คือการคุยนะใช่ป่ะใช้เวลา1นาทีวันที่ 31 มีนาคมปี 69เวลา 10:35 นาทีใช้เวลา54 วินาที16 เมษายนปี 69ปีนี้นะฮะ 14:10 นาทีมีการโทรมามิสคอลไม่ได้รับโทรศัพท์19 เมษายนนะฮะประมาณสักเที่ยงครึ่งนะฮะเที่ยง28 นาทีติดต่อกลับใช้เวลา1นาทีพอต่อมา19 เมษายนเช่นเดียวกันในเวลาประมาณ 12:31 นาทีนะใช้เวลา16 วินาทีในการคุย19 เมษายนวันเดียวกันเวลา 13:11 นาทีติดต่อกลับใช้เวลาคุย54 วินาทีวันที่ 24 เมษายนเวลา 10:12 นาทีใช้เวลาคุย5 วินาทีหลอกกันอย่างนี้เลย
ทางโทรศัพท์มันคงไม่น่าจะโกหกกันได้นะฮะคุณผู้ชม อันนี้คือภาพจากอีเซียมขยี้เกษตรนะครับคุณผู้ชมครับ อย่างนี้ซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่บอกมันจะมีข้อมูลค่อยๆหลั่งไหลออกมา ซึ่งท่านสรวุฒิก็พูดชัดเจนว่าให้ไปดูว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไหนปีไหนปี 67 ปี 68 หรือเปล่า ไม่ใช่ล่าสุดหรือเปล่าก็ให้ไปดูให้มันแน่ชัดถูกต้องไหมครับแล้วยืนยันว่าทุกอย่างคุยหลังจากที่คุณสุริยะเนี่ยได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วไม่ได้เป็นการกระทำคือตอนนี้มันมี3ประเด็นมันมี3ประเด็นนะประเด็นที่1แต่งตั้งโยกย้ายเป็นธรรมหรือไม่นี่ประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือประเด็นที่อ้างว่ามีบุคคลที่ไปพบเสมือนกับว่าไปของานแล้วก็อ้างความเกี่ยวพันกับรัฐมนตรีอันนี้อีกประเด็นหนึ่งนะครับส่วนประเด็นใหม่ที่มันเกิดขึ้นก็คือเรียกงบไปดูก่อนเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะทีนี้ประเด็นเรื่องเรียกงบไปดูก่อนเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าเนี่ยถ้าก่อนโปรดเกล้าแต่งเขาบอกว่าคุณสุริยะโปรดเกล้าแล้วแต่ยังไม่ได้แถลงนโยบายถูกไหมฮะประเด็นจะเกิดใหม่เนาะตอนนั้นเลขารัฐมนตรียังไม่มีนะครับเลขารัฐมนตรีจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อโปรดเกล้าถวายสัตย์แถลงนโยบายและประชุมครม.ซึ่งจะต้องมีการเสนอชื่อบุคคลแต่งตั้งเป็นเลขารัฐมนตรีในการประชุมครม.อาจจะเริ่มได้ในนัดแรกซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาเสนอเลขารัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมเนี่ยตอนไหนในตอนประชุมครม.ตอนไหนกระทรวงเกษตรกระทรวงเกษตรโทษซึ่งก็แปลว่าคนที่บอกว่าเป็นเลขารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรจะเรียกงบประมาณมาดูเนี่ยก่อนที่ตัวเองเป็นเลขารัฐมนตรีหรือเปล่านี่ไงเพราะว่าถ้าฟังท่านสรวุฒิพูดแล้วถอดเป็นตัวหนังสือมาเนี่ยเขาบอกว่ายืนยันนะว่าการเรียกคุยเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่คุณสุริยะได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วไม่ได้เป็นการกระทำผิดจริยธรรมตามที่มีการตั้งข้อสังเกตแต่ท่านไม่ได้บอกว่าได้รับการโปรดเกล้าและถวายสัตย์และแถลงนโยบายแล้วท่านไม่ได้พูดนะฮะท่านพูดแค่บอกว่าได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วแล้วจบอยู่แค่นั้นจริงๆเนี่ยที่บอกว่าเกิดขึ้นก่อนหรือเกิดขึ้นหลังเนี่ย ขอกล้องวงจรปิดอาคารตรงนั้นน่ะมาดูก็รู้แล้วครับว่าไปคุยกันวันก่อนหรือหลังเมื่อไหร่ที่ชั้นที่ตึกวิภาวดีรังสิตเนี่ยซึ่งแต่ไม่ใช่กล้องวงจรปิดทั้งอาคารหายอีกนะฮะไม่หายใช่ไหมเซิร์ฟเวอร์เสียโอ้ยอย่างนั้นไม่น่าแต่จริงขอก็มารู้เลยว่าวันที่เท่าไหร่ใช่ไหมก็จะมีความเป็นธรรมสำหรับทางคุณสุริยะด้วยถูกไหมแล้วก็ตอบข้อซักถามของคุณสรวุฒิด้วยถูกไหมแล้วก็เป็นความเป็นธรรมต่อสังคมด้วยผมว่าขอกล้องวงจรปิดจบครับแล้วก็ผมคิดว่าก็เดี๋ยวไหว้วานถึงคณะกรรมาธิการนะครับอาจจะเป็นพัฒนาการเมืองหรือว่าชุดไหนก็ได้นะครับก็ประสานนะครับแล้วขอกล้องวงจรปิดมาดูเลยก็ได้นะครับชัดเจนเลยอาจารย์หนึ่งครับคือคุณสุริยะให้สัมภาษณ์บอกว่างานกระทรวงเกษตรต้องการความคล่องตัวนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องย้ายท่านออกถูกต้องไหมฮะแล้วเขาบอกว่าคนใกล้เกษียณใช่ไหมอาจจะทำงานไม่ได้เต็มที่ใส่เกียร์ว่างบ้างนะครับเราก็ไปหาทีมงานก็ไปหาว่าไอ้คนที่มารับหน้าที่แทนเป็นใครเราก็เข้าใจเรื่องคนรุ่นใหม่คล่องตัวนู่นนี่นะฮะอันนี้คือมีชื่อท่านแล้วนะออกมาแล้วนะคุณวิทยาแก้วมีครับทีมงานเราก็ไปตรวจสอบว่าคุณวิทยาแก้วมีเนี่ยท่านเป็นใครอะไรยังไงเอาคร่าวๆครับท่านเกิดปี17ท่านอายุ52นะครับคุณสุริยะนี่71เพราะฉะนั้นเพื่อทำงานคล่องตัวก็เอาคนที่อายุ52เข้ามาทำงานอันนี้ตามคำกล่าวอ้างของท่านสุริยะนะครับแล้วอย่างที่บอกอย่างที่คุณวิโรจน์บอกมันกระเทือนของคนที่พูดถึงข้าราชการที่ใกล้เกษียณคือเราก็ใกล้เกษียณกันคือท่านสัมภาษณ์แบบเหมารวมหมดเลยอ่ะใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยที่ท่านพูดอ่ะท่านสัมภาษณ์เหมือนเหมารวมเลยอ่ะว่าข้าราชการที่ใกล้เกษียณก็เหมือนจะเกียร์ว่างใช่ไหมเนี่ยนะฮะผมว่ามันต้องแยกเป็นรายบุคคลน่ะอย่างท่าน71อย่างเงี้ยท่านยังไม่เกษียณเลยอ่ะถูกไหมล่ะโอเคอย่างนี้คุณผู้ชมนี่ Exclusive สัมภาษณ์นักข่าวช่องวันของเราสัมภาษณ์ท่านรันเชนมาสั้นๆวันนี้เลยนะถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้นสั้นๆเลย Exclusive ของช่องวันฟังครับถ้าบอกย้ายคนที่จะเกษียณไม่มีอาจจะเป็นคนแก่ผมแก่คนเดียวหรือเปล่าอะปลัดกระทรวงก็แก่เหมือนกันเกษียณเหมือนกันอธิบดีอีกหลายคนรองปลัดผู้ตรวจก็เกษียณ 6-7 คนนู่นแน่จริงหมุนมาสิโอ้โหเอาสิแน่จริงหมุนมาสิแปลว่าอะไรอ่ะเนี่ยแน่จริงอันนี้คือ
อาจารย์หนึ่ง ครับ นี่คือแววตาหรือว่าภาษากายของคนที่มุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเอ้ยอันเนี้ยผมยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองนะครับ แล้วชนอย่างนี้นะ ก็คงแน่นอนคือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีคำกล่าวอันหนึ่งที่บอกว่าพรรคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือพรรคข้าราชการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝ่ายการเมืองไหนเข้าไปแล้วไม่สามารถจะประสานการทำงานร่วมกันกับระบบข้าราชการประจำในกระทรวงนั้นๆได้เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาตามมานะเนี่ยอย่างพอกรณีแต่งตั้งโยกย้ายแบบนี้นะครับด้วยเหตุผลถ้ารัฐมนตรีชี้แจงบอกว่าเป็นเพราะสูงวัยต้องการจะขับเคลื่อนนโยบายไม่สนองนโยบายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยการลุกขึ้นมาของฝ่ายข้าราชการประจำเขาก็ออกมาโต้ตอบแบบเนี้ยว่าถ้างั้นทำไมเขาไม่เปรียบเทียบแบบกรณีอื่นล่ะนะซึ่งถามว่าถ้ามันเป็นเรื่องเป็นความกันไปถึงชั้นศาลเนี่ยเขาจะดูอะไรว่าการยกย้ายครั้งนี้มีเรื่องของความผิดปกติหรือไม่หนึ่งคือมีอำนาจหน้าที่ที่ให้ทำไหมนะมีอำนาจหน้าที่จะทำอันนี้ข้อแรกนะฮะอันที่สองเนี่ยการกระทำเนี่ยมันมีลักษณะของผลประโยชน์อะไรที่แอบแฝงไหมนะอย่างเช่นกรณีของการถอดอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่งเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องว่ามีการเอาบุคคลที่เกี่ยวข้องอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาลงตำแหน่งแทนหรืออะไรก็เลยทำให้เกิดการโยกออกไปเขาก็จะดูในประเด็นเหล่านี้นะครับคราวนี้ก็ต้องดูว่าคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะไปมีอะไรเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์อะไรหรือไม่อันที่3เนี่ยก็คือว่าบุคคลที่ถูกโยกย้ายออกไปเนี่ยไปลดสถานภาพลดผลประโยชน์ลดอะไรในสิ่งที่เขาควรจะพึงได้แล้วเขาเสียประโยชน์ไหมมีการเสียประโยชน์หรือเปล่าเช่นไปลดชั้นลดซีลดตำแหน่งเขาไหมนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ต้องพิจารณาโดยหลักอาจารย์ ครับซีนาริโอไปข้างหน้าเลยขอแบบกลมๆเลยว่าอาจารย์คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากเนี้ยมีโอกาสที่ทั้งสองฝ่ายก็จะต้องใช้สิทธิ์ทางศาลนั้นแน่นอนนะผมเชื่อว่าอธิบดีท่านก็คงเดินหน้าต่อนะครับจะไปดำเนินการทางกฎหมายไปร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหรือแม้ทั้งใช้สิทธิ์ทางศาลอะไรต่างๆซึ่งก็เป็นไปได้ที่รัฐมนตรีเองก็ประกาศไว้แล้วเนี่ยว่าอธิบดีไม่หยุดเขาก็จะใช้การเดินหน้าด้วยกฎหมายต่อก็คงจะเป็นเกมยาวๆแต่ครั้นี้จะขยายผลออกไปสู่ภาพใหญ่รัฐบาลไปสู่กระทรวงอื่นๆอะไรต่างๆได้ไหมเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยตัวนี้อาจจะกลายเป็นการจุดประเด็นไปให้ดูในเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายอื่นๆไปดูเรื่องการทุจริตเชิงนโยบายอะไรต่างๆมากมายก็เป็นไปได้ครับคุณสาธิตรัฐบาลแทนที่ว่าจะใช้เวลาสัพพะกำลังสมองในการที่จะดูแลสถานการณ์ของบ้านเมืองปากท้องของประชาชนตอนนี้มันกลายเป็นว่าต้องมานั่งแก้ทีละอย่างเดี๋ยวเรื่องนี้ผุดเดี๋ยวนั้นเรื่องนี้ผุดมันกลายเป็นสมาธิท่านนายกเองท่านก็ให้สัมภาษณ์แบบสั้นๆนะพวกนักข่าวก็ไปถามเรื่องนี้อธิบดีฝนหลวงว่ายังไงท่านนายกบอกมันเป็นเรื่องของรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเรามีเสียงนะฟังเสียงนิดนึงเลยนะผมวิเคราะห์ต่อฟังเสียงคุณผู้ชมฟังเสียงครับท่านนายกมีคำถามค่ะพอดีมันมีเรื่องกรณีอธิบดีกรมฝนหลวงลาออกอะค่ะหลังจากที่เขาถูกย้ายไปเป็นผู้ตรวจอะค่ะมันมีประเด็นดราม่าเรื่องนี้อยู่ต้องถามท่านรัฐมนตรีเกษตรนะครับเพราะว่าท่านรับผิดชอบดูแลกระทรวงนี้อยู่แต่มันกับเป็นดราม่าใหญ่โตระหว่างอธิบดีกับว่าการอะไรเงี้ยครับหรือว่าท่านถึงต้องไปเรียนถามท่านรัฐมนตรีเกษตรว่าการตัดสินใจต่างๆนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรท่านรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณสาธิตวงศ์หนองเตยวิเคราะห์หน่อยฮะผมไม่เห็นด้วยนะครับกับท่าทีนี้ทำไมคือผมคิดว่าประเด็นเรื่องนี้เป็นประเด็นหนึ่งสังคมให้ความสนใจนะครับสองนี่มันเป็นประเด็นที่คาดการณ์ระดับสูงเนี่ยเท่ากับร้องออกมาว่าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ประเด็นที่ท่านชี้แจงออกมาก็มีประเด็นคาบเกี่ยวถึงเรื่องของอาจจะคาบเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลซึ่งเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีด้วยนะครับสิ่งที่เราอยากเห็นจากผู้นำแบบนี้ก็คือท่านควรจะเรียกรัฐมนตรีเกษตรมาชี้แจงผมยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะยุคที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีข่าวเล็กๆปรากฏในหนังสือพิมพ์เรื่องกรณียาในกระทรวงสาธารณสุขท่านเรียกรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขมาชี้แจงเลยส่วนตัวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นข่าวปรากฏขึ้นมาจริงยังไม่ได้มีการทุจริตกันแต่เนื่องจากประเด็นเกี่ยวพันถึงตัวรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็ลาออกนะครับในขณะนั้นแล้วเรื่องของกรณีทุจริตยาก็เป็นเรื่องใหญ่ไปเลยสุดท้ายเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ผิดนะครับแต่แสดงให้เห็นภาวะผู้นำว่าอย่าเห็นประเด็นเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กอะหรือเป็นประเด็นที่เป็นเรื่องพรรคร่วมรัฐบาลเดี๋ยวกระทรวงเกษตรตอบเองไม่อยากยุ่งพรรคเพื่อไทยนี่ผมแปลเนาะมันไม่ได้นะครับเพราะประเด็นนี้มันเกี่ยวพันถึงคุณธรรมระบบคุณธรรมในการบริหารราชการแผ่นดินและอย่างที่คุณทิมตั้งประเด็นก็คือว่า
แทนที่รัฐบาลจะได้โฟกัสกับเรื่องใหญ่คือเรื่องวิกฤตที่กระทบชาวบ้านเนี่ยต้องไปจัดการกับเรื่องแบบนี้นี่คือต้องอย่าทำเรื่องก่อน แต่ถ้ามีเรื่องขึ้นมาเนี่ยหัวหน้ารัฐบาลต้องจัดการ จะปล่อยว่าไปถามเขาเองเถอะอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ คุณวิโรจน์คิดยังไงประเด็นนี้ท่านนายก ก็มันก็สะท้อนถึงการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ก็คือการแบ่งเขาแบ่งเราชัดเจนเลยก็พูดตรงๆนะครับก็คือไม่มีหัวหน้ารัฐบาลนะครับคือเราจะมีนายกรัฐมนตรีไปเพื่ออะไรครับก็ถึงขนาดนั้นเหรอไม่มีหัวหน้ารัฐบาลก็พูดตรงๆก็คือนายกรัฐมนตรีก็คือเป็นหัวหน้าของรัฐมนตรี เป็นหัวหน้าของคณะรัฐบาลถูกไหมครับดังนั้นถ้าเกิดมันเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้อย่างน้อยๆเอาอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้บอกท่านจะต้องตอบแบบฟันธงเลยนะจะตอบแบบทางคุณสาธิตว่าก็ได้ว่าเดี๋ยวค่อยเชิญท่านรัฐมนตรีมาชี้แจงหรือเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ไปหารือในครม.นะครับก็ได้ครับแต่ว่าท่านเหมือนปัดให้ทางรัฐมนตรีประจำกระทรวงหรือเจ้ากระทรวงเนี่ยท่านไปตัดสินใจกันเอาเองทั้งที่แล้วมันเป็นประเด็นสาธารณะที่ประชาชนสนใจไงแล้วอย่างนี้ผมตั้งคำถามว่าจะมีหัวหน้ารัฐบาลไปเพื่ออะไรก็ถ้าคราวนี้ถ้าเกิดมีประเด็นในเรื่องของกระทรวงนี้แล้วมาถามนายกอ๋อไม่ใช่เรื่องของผมเป็นเรื่องของกระทรวงนั้นแล้วจะมีนายกไปเพื่ออะไรครับใช่ไหมและที่น่าสนใจจริงๆนะผมว่าที่ไปถามท่านนายกเพราะอะไรรู้ไหมปกติช่วงต้นของรัฐบาลไอ้เรื่องแบบนี้จะไม่มีคุณจะได้รัฐบาลที่น่ารักถูกไหมฮะพยายามสานความสัมพันธ์ทำงานร่วมกันกับข้าราชการประจำจะไม่อยากให้มีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันหรืออะไรที่มันผุดขึ้นมาตั้งแต่แบบช่วงแรกๆของการตั้งรัฐนาวาซึ่งอย่างเงี้ยมันผิดปกติมากคำถามคือคุณสุริยะจะทำงานกับข้าราชการกระทรวงเกษตรยังไงแล้วรัฐบาลนี้ถ้าเกิดพฤติกรรมนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแค่นี้คำถามคือแล้วข้าราชการเขาจะทำงานกับรัฐบาลนี้อย่างไรผมว่าผมเฉลียวใจอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวพี่สาธิตคงงานเยอะเพราะข้าราชการทนไม่ไหวใช่ไหมเขาก็จะเอาหลั่งไหลข้อมูลที่มันกึ่งทุจริตหรือส่อในทางทุจริตเนี่ยก็มาให้กับทางฝ่ายค้านก็ซึ่งก็เป็นกลไกของการติดตามตรวจสอบรัฐบาลอยู่แล้วในระบบประชาธิปไตยเหนื่อยเลยผมว่าพูดจริงคือเริ่มต้นก็เหนื่อยแล้วรัฐบาลเนี่ยจริงไม่ถามพี่สาธิตได้ว่าช่วงเริ่มต้นจะเป็นรัฐบาลที่น่ารักเสมอรัฐบาลนี้ผมก็พูดมาตลอดนะอาจารย์นะว่าเขาไม่มีช่วงเวลาฮันนีมูนเลยนะตูมเข้ามายังไม่ได้แถลงนโยบายเลยเจอเรื่องน้ำมันก็ไปก่อนแล้วเรื่องน้ำมันก็ไปเจอเรื่องไอ้โม่งตุนน้ำมันอีกคิดดูสิเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมันมีปัญหามาตั้งแต่ต้นเนาะเพราะฉะนั้นแทนที่ได้โฟกัสเรื่องวิกฤตที่จะกระทบชาวบ้านเนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณต้องไปเคลียร์ปัญหาเรื่องที่ตัวเองถูกกล่าวหาก็ไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างวันนี้ที่คุณเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนถามก็เป็นประเด็นเรื่องไอ้โม่งเรื่องตุนน้ำมันนี่แหละแล้วก็นายกไม่มาตอบก็เจอคุณอภิสิทธิ์ขยี้ไปบอกว่าข้อบังคับการประชุมสภาเนี่ยเป็นหน้าที่ของนายกหรือคนที่เขาถามต้องมาตอบถ้าไม่มาเนี่ยต้องส่งเป็นหนังสือมาต้องมีเหตุที่จำเป็นอันหลีกเลี่ยงไม่ได้ถึงไม่มาได้เพราะเป็นหลักความรับผิดชอบร่วมกันของครม.รัฐสภาในระบอบนี้อยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ไม่มาปรากฏว่าหนังสือที่ชี้แจงเพียงแต่บอกไม่ว่างซึ่งไม่ว่างเนี่ยไม่ใช่เหตุจำเป็นอันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับซึ่งเรื่องนี้เราคงจะต้องจัดการกันต่อนี่เป็นต้นวันนี้ก็ถือเป็นการแท็กทีมของพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคประชาชนนะฮะในการจี้ท่านนายกท่านพิพัฒน์ด้วยน้าหลานใช่ไหมซัดเรื่องนี้นะฮะที่สภาคุณผู้ชมครับจี้ไปประเด็นนี้นะครับผู้ชมขอเสริมคุณวิโรจน์นิดนึงนะฮะเป็นข้อมูลที่ทีมงานของเราหามานะครับดูสัก2กระทรวงก็ได้นะครับกรณีที่บอกว่ากรรมาธิการเนี่ยประธานกรรมาธิการเนี่ยมาจากพรรคนั้นที่ไปนั่งอยู่ในกระทรวงนะฮะยกตัวอย่างเช่นกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมคือกระทรวงอว.ก็จะมีคุณทิติมาฉายแสงซึ่งเป็นสสฉะเชิงเทราดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมาธิการมาจากพรรคเพื่อไทยครับซึ่งรัฐมนตรีก็พรรคเพื่อไทยใช่ไหมอาจารย์เชนเนาะต่อกันอีกสัก1กระทรวงครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือกรรมาธิการก็คุณประธานเป็นประธานใช่ไหมคุณนพพลเหลืองทองนาราเป็นสสพิษณุโลกเป็นประธานกรรมาธิการมาจากพรรคเพื่อไทยอันนี้คือให้เห็นอย่างที่เสริมที่คุณวิโรจน์พูดนะครับเอาละคือจริงๆเรื่องนี้เนี่ยผมพูดมาตลอดว่ากลไกของรัฐสภานั้นเนี่ยมันควรจะต้องมีความอิสระจากฝ่ายบริหารนะครับและในเดียวกันเนี่ยในอดีตเนี่ยแนวปฏิบัติเนี่ยไม่ได้มีลักษณะแบบนี้นะแนวปฏิบัติแบบนี้
ประมาณสักสภาชุดปี 2562นะในการเลือกตั้งตอนนั้นนะซึ่งสืบเนื่องมาจากสมัยรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐตอนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแนวคิดที่บอกว่าให้ฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารนั้นล้อกันไปนะครับคือพรรคไหนดูแลกระทรวงไหนกรรมาธิการก็ว่าไปประธานก็ตามตรงนั้นไปก็กลายเป็นแนวปฏิบัติแบบนี้และอีกอันหนึ่งที่ผมว่าเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ควรจะมีเลยก็คือเหมากระทรวงเช่นพรรคกไก่เนี่ยถ้าดูแลกระทรวง A เหมาเลยรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยขอยกกระทรวงพรรคขอไข่ดูแลกระทรวง B ก็ขอยกกระทรวงเหมาเลยทั้งว่าการและช่วยไม่ดีนะครับผมไม่เห็นด้วยเลยการยิ่งเป็นรัฐบาลผสมเนี่ยสัดส่วนในคณะรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีที่ดูแลแต่ละกระทรวงต้องมาจากหลากหลายพรรคเพื่อการตรวจสอบถ่วงดุลภายในนะครับกันเองในกระทรวงนั้นๆด้วยนะครับเอาละมันก็อาจจะมีการหัวกันอะไรก็เป็นไปได้ แต่ว่ามันก็ดีกว่าการที่ยกหรือเหมาทั้งกระทรวงนะและยิ่งพอมาฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยยิ่งต้องมีการตรวจสอบฝ่ายบริหารที่เข้มข้นกลไกฝ่ายนิติบัญญัติในการตรวจสอบฝ่ายบริหารเช่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจการตั้งกระทู้ถามระบบกรรมาธิการเหล่านี้มันต้องทำให้เป็นระบบรัฐสภาที่มีประสิทธิผลเนี่ยฮะนาทีที่ผ่านมาพอถึงเวลากลไกเหล่านี้มันไม่ฟังก์ชันนะครับเช่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็พวกมากหลากไปอะไรไปต่างๆเลยมันก็ไม่มีประสิทธิผลนะก็เกิดปัญหาเขาเรียกประสิทธิผลของระบบรัฐสภาซึ่งรัฐสภาไทยเป็นอย่างนี้มานานแล้วไม่ได้เพิ่งเป็นมานานแล้วแล้วยิ่งตั้งแต่หลังปี 62นี่ยิ่งมามีแนวปฏิบัติแบบนี้ว่าให้ล้อกันไปโอ้ยิ่งไปใหญ่เลยแต่จริงๆเนี่ยก็แบบผู้รับเหมาฮะเอาซอสไปเลยก็เอาซอสไปผมเนี่ยอยู่ในห้องที่เขาคุยเรื่องประธานกรรมาธิการคือผมไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้นะพูดตรงๆนะฮะแต่ว่าอย่างที่อาจารย์พูดตั้งแต่ปี 62มาแล้วประชาชนนี่จะเจอหนักที่สุดในยุคหนึ่งยุคปี 66ผมไม่ได้เป็นสสนะอันนี้ก็ประชาชนก็เล่าให้ฟังภูมิใจไทยตอนนั้นมาถึงบอกเลยภูมิใจไทยเอาอะไรบ้างคุยกันมาแล้วกับพรรคเพื่อไทยก็เกิดการต่อรองกันเที่ยวนี้พรรคเพื่อไทยก็มาเลยนะครับเกษตรศึกษาอวเด็กสตรีคนชราผู้สูงอายุอันนี้กระทรวงพมอวแล้วก็อีกกระทรวงหนึ่งอะไรนะของเขาอะพูดง่ายๆส่วนของพรรคภูมิใจไทยปกครองกระจายอำนาจมหาดไทยภูมิใจไทยแต่รอบนี้ปปชก็เอาไปด้วยติดตามนโยบายงบประมาณก็เอาไปด้วยคิดมาก่อนแล้วก็คิดมาก่อนแล้วคุยกันมาก่อนแล้วใช่ว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเกิดฝ่ายค้านไปง้างไอ้เสียงเราก็น้อยถูกไหมฮะก็ต้องเกิดการต่อรองกันอีกซึ่งเราก็เสนออยู่แล้วว่าคือถ้าตกลงกันได้ก็จับฉลากให้หมดอาจารย์แล้วมันกลายเป็นยี่ต๊อกคือคล้ายๆแนวปฏิบัติไม่ดีเขาเรียกยี่ต๊อกผมไม่เห็นด้วยยี่ต๊อกคือหมายถึงว่าพรรคใหญ่คุณต้องได้กรรมการเกรด A ไปก่อนพรรคเล็กพรรคอะไรต่างๆลองมาอาจจะได้A บ้างผสม C หรืออะไรแบบนี้คือเหมือนคล้ายๆว่าคุณทินกำลังจะไปซื้อส้มเอาแต่สวยๆไม่ได้ต้องเอาส้มเน่าปนๆไปบ้างแต่พรรคใหญ่ได้ส้มสวยมากกว่าคนอื่นพรรคเล็กก็อาจจะได้ส้มดีสักลูกส้มไม่ดีสักลูกหรือทุเรียนหรือทุเรียนเกรด A นี่เป็นประเด็นอยู่นะลูกละ100บางคนเอาลูกละ1,000นี่ต้องยกให้พรรคใหญ่อะไรแบบนี้มันไม่ใช่ตอนผมเป็นสสยุคก่อนๆนะผมเป็นตั้งแต่ปี 38นะอาจารย์เรื่องกรรมธิการไม่มีนะแบบนี้มาถึงปุ๊บก็คือตกลงกันว่ากรรมธิการมีกี่คณะแล้วก็ใช้วิธีหยิบกันเช่นสมมติว่าพรรคนี้หยิบก่อน2ถัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เกิดความเป็นธรรมได้เลือกในสิ่งที่ตัวเองจะไปตรวจสอบโดยไม่จำเป็นจะต้องใช้หลักว่าผมเป็นรัฐบาลผมอยู่กระทรวงไหนผมต้องเอากรรมธิการนั้นมาคุ้มกันกระทรวงผมไม่ถูกครับสมัยก่อนเขาจะผลัดกันหยิบครับแต่นี่คือพอไปคุยกันมาข้างนอกแล้วบอกผมจะเอาเท่านี้ว่ากันหมดแล้วตรงนั้นผมให้คุณอย่างเงี้ยคือมันตลกสมัยก่อนจะมาหยิบคือหยิบแล้วโอเคแหละคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการบ้างแต่คุณก็จะมีให้พรรคอื่นๆเขาได้เกรด A ของเขาได้บ้างเหมือนกันไงดีที่สุดนะผมว่าประธานกรรมการจับฉลากโอเคเสียงดวงกันไปเลยจับฉลากจะบอกว่าจับฉลากเป็นเรื่องที่ไม่ดูคุณสมบัติเดี๋ยวจะได้คนคุณสมบัติไม่เหมาะในกรรมาธิการเนี่ยมันมีส่วนผสมจากทุกพรรคอยู่แล้วอย่างสมมุติว่าคุณทินเป็นประธานกรรมาธิการเนี่ยในชุดกรรมาธิการไม่ได้บอกว่ามาจากพรรคคุณทินหมดเขาก็มีไขว้กันไปไขว้กันมาพี่โรจน์พี่สาธิตผมเลยเข้าไปก็ไขว้กันไปกันมาอยู่แล้วเพราะนั้นไม่เป็นไรประธานอาจจะได้คนที่คุณสมบัติไม่ตรงเพราะเนื่องจากการจับฉลากก็ไม่เป็นไรเพราะในนั้นก็มีองค์คาพยพสมาชิกที่มาจากพรรคอื่นๆช่วยกันถ่วงดุลประธานกันอยู่แล้วนี่พลังงานอุตสาหกรรมก็อยู่ภูมิใจไทยหมดได้จ้ะใช่ครับก็เขาล้อไปตามเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนคือก่อนหน้านี้เราพูดเสมอว่าเราอยากได้การเมืองแบบใหม่ไหมการเมืองใหม่ไม่ใช่เหรอเราอยากจะลืมภาพเก่า
อันนี้เป็นนี่คือการเมืองใหม่ป่ะ หนักกว่าเก่า ต้องถาม2 ท่านนะผู้มีประสบการณ์ เป็นการเมืองใหม่ ในส ที่ ภา มันเป็นการเมืองใหม่ที่หนักกว่าเก่า ผมไม่รู้ นะคุณผู้ชมตัดสินเอานะครับ แต่ที่แน่ๆมันเกิดภาพนี้เกิดขึ้นในสภาแล้วกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ก็แบ่งเป็น2 ส่วนหนึ่งก็บอกให้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเธอสามารถที่จะใส่แบบนี้ได้ก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดเธอก็ยังให้เกียรติอยู่แต่ในเวลาเดียวกันเขาบอกเฮ้ยมันจะต้องมีรัดกุมกว่านี้อะไรหรือเปล่านะฮะก็คือผมพูดถึงไอซ์ รัชนกนะครับอ่ะเปิดภาพหน่อยครับคุณผู้ชมครับก็กลายเป็นดราม่าบนโลกออนไลน์นะครับกรณีเมื่อวานนี้นะฮะที่รัฐสภาคุณไอซ์ รัชนกศรีนอกสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนเดินทางเข้ามาร่วมประชุมในชุดเดรสแขนกุดสีน้ำเงินเข้มนะครับซึ่งเมื่อภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางแตกออกเป็น2 ฝ่ายส่วนหนึ่งมองว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลและทลายกรอบค่านิยมการแต่งกายโดยยังคงความสุภาพและให้เกียรติสถานที่ส่วนอีกฝ่ายตั้งคำถามถึงกาลเทศะและระเบียบการแต่งกายของสสที่ระบุให้สมาชิกต้องแต่งกายตามชุดสากลนิยมหรือชุดที่ประธานสภากำหนดซึ่งอาจมองได้ว่าชุดนี้มันอาจจะลำลองเกินไปหรือไม่คุณสาธิตคุณวิโรจน์คุณวิโรจน์ก่อนเลยนะครับในฐานะก็เข้าออกสภากันบ่อยมองเรื่องนี้อย่างไรผมว่าประเทศเนี่ยมีปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยมากไม่ควรจะมาถกเถียงอะไรเรื่องนี้เลยแล้วผมถามสั้นๆครับว่าชุดนี้ไปติดต่อราชการได้ไหมได้ถ้าในเมื่อติดต่อราชการได้ก็ทำงานในสภาได้ครับจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเนี่ยอิจฉาอยู่เรื่องหนึ่งคือจริงๆเนี่ยตอนนี้ท่านประธานเนี่ยบอกว่าไม่ต้องใส่สูทเข้าประชุมสภาได้แล้วถูกไหมอภิปรายโดยที่ไม่ต้องใส่สูทได้แล้วถูกไหมฮะเพราะประหยัดค่าไฟผมเนี่ยโอ้โหเนี่ยคือสิ่งที่เสียดายที่สุดผมอยากจะใส่แค่เสื้อเชิ้ตอ่ะเนี่ยโดยไม่ต้องใส่สูทอ่ะอภิปรายในสภาจะตายแบบสิงคโปร์อ่ะเพราะว่าสาระสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่การแต่งกายครับมันอยู่ที่สาระสำคัญที่มาพูดมานำเสนอมาแลกเปลี่ยนในสภาถ้าชุดนั้นสุภาพประชาชนใส่ชุดนี้ติดต่อราชการได้หน่วยงานราชการอนุญาตให้เข้าไปติดต่อราชการก็จบขอพาสปอร์ตได้ก็ทำงานได้ครับเอาแบบสิงคโปร์นะครับนะฮะไม่ต้องซีเรียสมากคุณสาธิตมองไงครับคือมันก็ต่างมองต่างมุมนะเรื่องนี้เนี่ยคือไอ้ฝ่ายหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยสาระอย่างที่วิโรจน์พูดสาระการทำงานมันอยู่ที่อีกเรื่องนึงแต่อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าเขาใช้คำว่าการเคารพสถานที่หรือให้เกียรติสถานที่ซึ่งอันนี้มันไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนะเพราะให้คุณต้องผูกไทยคุณต้องใส่สูทคุณต้องอะไรก็แล้วแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เจ้าตัวเองก็จะต้องเหมือนกับต้องระมัดระวังแล้วก็อาจจะต้องใช้คำนี้อาจารย์คือต้องคิดถึงว่าชุดตัวเองจะทำให้เกิดการง่ายคือเสียงแตกหรือเปล่าด้วยนะความรู้สึกผมนะผมไม่ได้เห็นชุดนี้ที่เขาใส่นะเพิ่งเห็นในรูปเนี่ยความรู้สึกผมส่วนตัวก่อนนะคือมันก็พอได้แต่ว่ามันมากกว่านิดหนึ่งในความรู้สึกผมเนาะอันนี้ก็อย่างที่บอกมันต่างคนต่างมองนะเรื่องนี้แต่ว่ายุคนี้ผมว่าสภาผ่อนปรนเยอะแล้วนะครับเยอะแล้วก็คือหมายความว่าเนี่ยอย่างที่วิโรจน์บอกไม่ต้องใส่สูทก็ได้แล้วตอนนี้อย่างภูมิใจไทยตอนนี้เขาใช้แบบชุดเหมือนกับนิยมไทยอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นชุดแบบมีมาทุกแบบก็รู้สึกหลากหลายขึ้นเพราะฉะนั้นกรณีของไอ้นี่ก็อาจจะมันฉีกขนบไปหน่อยก็เลยเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอาจารย์แสดงความคิดเห็นว่าหรือไม่ก็ยังดีที่ไม่ใส่สีเดียวกันเสื้อแบบเดียวกันอะไรกันทั้งสภาชุดแบบชุดนักเรียนเงี้ยชุดโรงเรียนคือต้องบอกอย่างนี้ครับในสังคมไทยไม่เฉพาะในสภาทุกที่มันก็จะมีการต่อสู้กันของความคิดแบบ tradition แนวจารีตนิยมกับ non tradition คือไม่เป็นไปตามจารีตนิยมแม้กระทั่งในมหาวิทยาลัยเห็นไหมฮะใส่ชุดนักศึกษาหรือไม่ใส่นะครับนักเรียนตัดผมไม่ตัดผมอะไรเงี้ยมันก็เป็นสังคมเปลี่ยนผ่านมันก็แล้วแต่มุมมองจริงๆในเรื่องนี้นะครับของแต่ละฝ่ายแต่ก็ต้องบอกว่าสำหรับสสหญิงนั้นเนี่ยอาจจะถูกโฟกัสทุกยุคเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีคนตั้งประเด็นคำถามนะว่าอันเนี้ยมันเป็นเพราะว่าในระบบคิดของสังคมไทยยังมีลักษณะของการกดเรื่องสิทธิสตรีไว้หรือเปล่าเพราะสสหญิงทุกยุคเนี่ยก็ถูกโฟกัสแบบนี้ทั้งจริงๆเนี่ยในสภาปัจจุบันเนี่ยคนก็อยากเห็นนักการเมืองที่เป็นสุภาพสตรีมากขึ้นในแง่ความเท่าเทียมเสริมภาคทางเพศแต่ว่ามีประมาณ 17%ของสสทั้งหมดซึ่งก็ยังไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปหลายปีก่อนเนี่ยก็เคยมีกรณีสสหญิงท่านหนึ่งซึ่งปัจจุบันท่านไม่ได้เป็นสสละติดบัตรที่เอวเหมือนคุณไอซ์เนี่ยอันนี้คุณไอซ์ยังดีนะว่าโดนดราม่าเฉพาะเรื่องชุดมีเรื่องติดบัตรที่เอวเนี่ยแบบคุณไอซ์ก่อนหน้านั้นเมื่อหลายปีก่อนมีสสหญิงท่านหนึ่งก็ถูกดราม่าเรื่องติดบัตรที่เอวซึ่งเราก็ต้องเห็นใจเพราะเครื่อง
แต่งกายสุภาพสตรีเนี่ยมันไม่เหมือนผู้ชาย มัน ที่ เรา มัน เหน็บ จะ ที่สุด เหน็บ แล้ว บัตรอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ตอนนั้นก็โดนเหมือนกัน ครับ นะซึ่งก็มาจากพรรคการเมืองหนึ่งในเวลานั้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันท่านก็ไม่ได้เป็นสสแล้วก็โดนประเด็นเรื่องนี้ว่าทำไมเอาบัตรไปติดที่เอวนะครับอันนี้คุณไอซ์ยังดีนะว่าโดนแค่เรื่องชุดเดียวจะไม่โดนเรื่องบัตรติดเอวอีก ที่เราหยิบยก ครับ ประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะมันกลายเป็นดราม่าในโลกหลังที่เขาถกเถียงกันคุยกันก็เลยหยิบยกมาพูดคุยกันนะฮะกับ3ท่านนะครับผมขอไปที่ผู้ว่ากทมสั้นๆแล้วกันนะฮะผู้ว่ากทมครับอีกราวๆประมาณ2 เดือนคุณผู้ชมครับก็จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมท่านใหม่นะครับกำหนดคือวันที่ 28 มิถุนายน 2569 เป็นวันเลือกตั้ง โดยศึกสนามกทมครั้งนี้ก็มีทั้งผู้สมัครอิสระถูกต้องไหมครับแล้วก็อาจจะมีตัวแทนพรรคการเมืองเป็นสังกัดมานะครับซึ่งทยอยเปิดตัวกันเห็นโฉมหน้ากันแล้วนะครับคนแรกที่ออกตัวและลงแน่นอนแล้วก็พูดในรายการของถกไม่เถียงด้วยนะครับก็คือดร.มลิกานะคนนี้ฮะบุญมีตระกูลมหาสุขซึ่งท่านเป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับแต่คราวนี้มาในนามอิสระนะครับส่วนพรรคของประชาชนยังฟันธงไม่ชัดเจนไม่ได้แต่ในโซเชียลเขาก็ยังเปิดเผยชื่อว่าเป็นดร.โจใช่ไหมคุณชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรสสบัญชีรายชื่อที่ลงสมัครในนามของพรรคซึ่งพรรคจะแถลงอย่างเป็นทางการในวันที่5ป่ะฮะ5 พฤษภาคมนี้ใช่ไหมนะครับนะคนนี้คือคนนี้นี่คนนี้นะครับส่วนพรรคประชาธิปัตย์คุณสาธิตเคยได้ให้สัมภาษณ์บอกว่ามีการทาบทามและพูดคุยกันหลายคนถูกต้องไหมครับ ใช่ครับ ชื่อที่ปรากฏตามสื่อแล้วกัน มีใครบ้างฮะคุณอภิชัยเตชะอุบลกับคุณกรกสิทธิ์วัฒน์ใช่ไหมฮะ ชื่อที่ปรากฏกับไม่ใช่ชื่อที่ผมรู้เลย เอ้า ชื่อที่ผมรู้ไม่ใช่2 ชื่อนี้ เหรอฮะ ครับ ท่านกรกสิทธิ์วัฒน์ไม่ใช่ ไม่ได้คุยกัน เอ้าเหรอฮะ ครับ แล้วถ้าไม่ได้คุยไม่ได้ทาบทามเป็นชื่ออื่น ก็ชื่อก็อาจจะมาจากการคาดการณ์บ้างฮะครับ เหรอฮะ เท่าที่ผมทราบไปคุยก็จะอยู่ภาคธุรกิจเอกชนครับ สักคนใบ้สักคนสอง ไม่ใบ้ เดี๋ยวรู้เอง กระทบตัวเขาอะดิถ้าเกิดเขาไม่ลงแล้วอย่างนี้ยนะครับมันก็เป็นมารยาทที่ไม่ควรจะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้ทาบทามทั้งสองคนนี้ สองคนนั้น ที่ผมพูดชื่อ สองคนนั้น เมื่อสักครู่นี้ ผมไม่ได้ยินนะครับ ผมไม่ได้ยินครับ แล้วพี่ก็ไม่ได้ทาบทามไม่ได้อะไร ใช่ใช่ก็คุยคนอื่นฮะ แล้วคนอื่นนี่คือพี่เก็บข่าวได้ดีมากเลยนะ มากเลยสนิทมาก สนิทจนเหมือนกับไม่ได้คุยกันมาก่อนเลยนะเนี่ยจริงๆแล้วคุยกับคุณอภิสิทธิ์ไปคุยอย่างน้อยๆมี2-3 คนนะฮะ 2-3 คนเลยเหรอฮะ ใช่ครับ แต่ว่าเจ้าตัวเขาก็ต้องอย่างว่าเราก็คิดเยอะหน่อยอะก็ทำธุรกิจเอกชนเนี่ยเวลาตัดสินใจลงมาการเมืองมันจะมีภาพการเมืองติดตัวเนาะกลับไปธุรกิจเอกชนอีกก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับเขา ถ้าเปิดตัวมาแล้วแบบโป้งคนแบบโอ้โหเฮ้ย ไม่ให้เขาตกลงก่อน อะ ให้เขาตกลงก่อน ไม่ ให้เขาตกลง ถ้าตกลงแล้วคนเปิดชื่อออกมานี่คือคนไทยจะรู้ โป้ เล ง ย มันต้องโป้ง จะรู้เลยใช่ไหมโอ๊ยรู้จักเลยคนนี้เลย ในวงการรู้จักแน่นอน อายุเรนจ์อายุ นี่คุณเริ่มสืบจาก กรอบอายุ คำถาม กรอบอายุสี่เอานี้ผมให้กรอบ เอางี้ดีกว่า 40 ถึง 50 แล้วไล่ไปไล่มาจนรู้จนได้ 40 ถึง 50 50 ถึง 60 เอาง่ายๆ ตอนติดต่อคุณอภิรักษ์โกษโยธินนี่ผมอยู่ด้วยนะครับ ได้ไปคุยด้วยตอนแล้วก็ปิดเราก็บอกเป็นนักธุรกิจ แต่เปิดออกมาก็เป็นที่รู้จัก แล้วคุณอภิรักษ์ก็ได้เป็นผู้ว่า2 สมัยตอนนั้นครับส่วนนี้อย่าสื่ออย่างผมเลยผมไม่ตอบ ถือว่าอันนี้เป็นมารยาทของพรรคนะครับ ผมรู้ว่าพี่ไม่พูดชื่อหมายท่านไม่พูดชื่ออยู่แล้วท่านลองหัวหน้าพรรคมาแต่กรอบอายุก็ได้40 น้อยกว่า น้อยกว่า 50ครับโอเค ได้ครับ แค่นี้แหละผมอยากรู้เท่านั้นเอง ครับ ทำหน้าที่ 50 ครับ ท่านชัดชาติจะหนาวเลยไหมถ้าท่านนี้ออกมา คือผมว่าคุณชัดชาติเนี่ยพื้นฐานเขาแข็งแกร่งนะ แต่ว่าของดีมันต้องมีตัวเทียบ ถูกไหมคุณวิโรจน์ของดีต้องมีตัวเทียบ โอเค คุณว่าคุณดีเนี่ยต้องเอาของดีอันหนึ่งมาเทียบจะได้รู้ว่าดีจริงเป็นอย่างไร โอเค เพราะประโยชน์มันได้กับคนกรุงเทพ โอเค รอติดตามนะฮะ รอติดตามนะ เปิดตัวเมื่อไหร่นะ ไม่รู้สำเร็จไหมก่อนสำเร็จก็เปิดตัวครับ ก็เหลือไม่นานแล้วนี่ฮะ ใช่ ตอนนี้สกเราอนุมัติไป44ขาด6จาก50ครับก็คิดว่าจะครบ โอเค ครับ ประชาธิปัตย์ไปแล้วประชาชนยังไง เป็น ก็ คนนี้ไหมเป็นคนนี้ไหมเป็นด็อกเตอร์ ก็เดี๋ยววันที่ 5 ก็รู้ครับ วันที่ 5 ก็รู้โอ้ผมว่าก็อย่างที่ทางพี่สาธิตนะครับพูดไปนะว่า การที่พรรคการเมืองเนี่ยส่งผู้ที่เหมาะสมลงเลือกตั้งในยผลประโยชน์มันเกิดขึ้นกับประชาชน ถูกครับ เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นสนามที่ผ
ผมเรียกว่ามีการประชันกันในเชิงของนโยบายถูกไหมครับแล้วเดี๋ยวนี้มีโซเชียลมีเดียใช่ไหมประชาชนก็รู้ว่าอ้าวเคยมีนโยบายแบบนี้ผุดขึ้นมานี่แล้วก็จะเอานโยบายนั้นไปตามนะครับจากตัวผู้ว่าที่แท้จริงนะครับที่ได้รับการเลือกตั้งถ้ามันเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน วันที่ 5 รู้เรื่อง ผมว่าอาจารย์ชาติชาติไม่ได้ลงเดียวละผมว่างานนี้ต้องมีตัวประกบอะแล้วก็อย่างที่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสนามเลือกตั้ง ตัวประกบเลยเหรอ อ้าวสนามเลือกตั้งอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ทุกการเลือกตั้งอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ แต่พี่วิโรจน์ไม่ลง ไม่มีผมไม่แน่นอน ไม่แน่นอนหมายถึงว่าไม่แน่นอน ไม่ลงแน่นอน ให้ชัดใช่ไหมอาจารย์ให้ชัดไม่แน่นอน คือผมว่าน่าสนใจนะสนามกทมครั้งเนี้ยนะแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าอาจารย์ชัดชาติแบเบอร์อีกหรือเปล่าสมัยที่ 2 เลือกตั้งก็เหมือนที่คุณวิโรจน์บอกมันไม่แน่นะครับทุกอย่างมันก็พลิกกันได้หมดแหละนะคราวนี้มันก็จะเป็นบทพิสูจน์ด้วยเหมือนกันนะว่าสุดท้ายในสนามกรุงเทพเนี่ยระหว่างแนวทางการเมืองแบบแพลตฟอร์มกับการเมืองแบบปฏิบัตินิยมคนกรุงเทพชอบแบบไหนนะในสนามเลือกตั้งใหญ่ใช่ไหมครับเราบอกว่าการเมืองแบบแพลตฟอร์มนะคนกรุงเทพดูนโยบายดูอะไรก็เป็นชัยชนะของพรรคประชาชนนะครับซึ่งเน้นที่ตัวพรรคเนี่ยมากกว่าหรือย้อนกลับไปในอดีตนะคนเทพก็จะมีกระแสในแต่ละยุคประชาธิปัตย์ก็เคยมีพลังธรรมไทยรักไทยนะประชากรไทยอะไรมีครบหมดก็กรุงเทพเอาใจยากแต่เอาใจยากเพราะอะไรเพราะว่าคนเทพความสัมพันธ์มันแบบคนเมืองไม่ได้เป็นคนในต่างจังหวัดหรือในชนบทแบบที่เรารู้จักกันผมรู้จักคุณทินกันมายาวนานรู้จักกันมาได้รุ่นพ่อแม่ลูกอะไรว่าไปแต่ในกรุงเทพทุกอย่างมันมาด้วยข้อมูลข่าวสารในกระแสในโซเชียลมีเดียอดีตอาจจะไม่มีโซเชียลมีเดียก็เป็นการหาเสียงปัจจุบันก็โซเชียลมีเดียอันนี้แนวทางการเมืองแบบแพลตฟอร์มเนี่ยคนเทพยังชอบไหมหรือคนเทพบอกว่าการเมืองแพลตฟอร์มไปไว้สำหรับระดับชาติไปไว้ระดับชาติไว้เลือกสสของพรรคประชาชนแต่การเมืองท้องถิ่นคนเทพชอบปฏิบัตินิยมหรือเปล่าสำหรับการเลือกสกซึ่งเห็นไหมพอมาระดับสกหรือสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเนี่ยปรากฏว่าพรรคก้าวไกลนะตอนนั้นชื่อก้าวไกลก็ไม่ได้ยกหมดเหมือนสสเห็นไหมแล้วครั้งนี้ในนามพรรคประชาชนเขาจะยกได้ไหมนะครับเพื่อไทยยังจะคงเหลือไหมประชาธิปัตย์จะแทรกเข้ามาได้หรือเปล่าเห็นไหมมันน่าติดตามนะรอดูต่อรอดูซึ่งสกก็เลือกพร้อมๆแบบผู้ว่านั่นแหละครับเราคงได้คุยประเด็นนี้ใน2 ใกล้ๆมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับยังมีกรณีของคุณวิโรจน์นิดหน่อยนะฮะที่วิพากษ์วิจารณ์อดีตพรรคตัวเองหรือเปล่าคุณลาออกแล้วใช่ไหมยังผมยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่เป็นสมาชิกพรรคนะเรียกว่าแต่ลาออกจากสสไม่ได้เป็นสสไม่โทษทีไม่ได้เป็นสสเพราะคุณลำดับที่99ป่ะโอเคก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องสะท้อนนะในลักษณะของพรรคมวลชนเนาะโอเคเดี๋ยวอยากถามคุณตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแหละคุณไม่ว่างคิวเราไม่ว่างกันไงนะแต่วันนี้คุณว่างแล้วเดี๋ยวคุยกันนะผมขออนุญาตนิดเดียวสั้นๆนิดเดียวนะครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตครับพี่สาธิตครับขอบคุณครับวิโรจน์ครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับเม็ดอมซิงพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงพลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงพลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่ครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับขออนุญาตครับทั้ง3ท่านครับขออนุญาตครับท่านสาธิตนะฮะนี่ฮะแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงมาโดยตลอดเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอุ้ยซึ่งอันเฉียนอุ้ยอันโอสถนะขอบคุณครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราอาหารคู่นะครับมาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาวนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราอาหารคู่มาตรฐานสากลขอบคุณครับให้ท่านละ2 ขวดนะครับคุณวิโรจน์อาจารย์1นะครับและคุณสาธิตนะฮะขอบคุณมากครับนี่คือยาท่าน้ำขาวครับของดีครับขอบคุณมากๆครับ
อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ Star Air ครับนี่คือเครื่องปรับอากาศนะฮะคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเราไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดี่ยวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วเงียบมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานด้วยนะครับอ้าวประหยัดพลังงานคุณผู้ชมบอกโอ้ยตอนนี้ค่าไฟเลยไม่ได้คุยค่าไฟเลยค่าไฟขึ้นยังไงฮะไม่ต้องห่วงสำหรับใครที่กังวลเรื่องของค่าไฟช่วงหน้าร้อนโดยเฉพาะช่วงนี้เนาะไม่ต้องห่วงครับ Star Air มี Air Solar Hybrid ฮะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% คิดถึงแอร์ตัวใหม่ต้อง Star Air ครับสนใจติดต่อได้ที่ Line @Star Air Star Air Air ตอนท้ายนี่มีคำว่า E ด้วยนะฮะตัว E ด้วยนะฮะ Air Star Air นะครับหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะฮะค้นหาตัวแทนได้ใกล้บ้านคุณที่ www.starair.com ครับขอบคุณมากๆครับ Star Air ที่อยู่เคียงข้างทกไม่เถียงนะครับต่อกันที่อันนี้ของดีผมขออนุญาตนะครับ Oriental Princess ครับนี่คือยกระดับการดูแลผิวผู้ชายด้วย Oriental Princess for Men ที่ผสานสารสกัดธรรมชาติเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยโดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Natural Rejuvenating Complex นะครับและสารสกัดจากคาคาดูพลัมวิตามินซีสูงช่วยฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงกระจ่างใสและคุมมันแบบ Multifunction ครบจบทั้งผิวหน้าและผิวกายในขั้นตอนเดียวพร้อม3ผลิตภัณฑ์น้ำหอม Signature Scentที่รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อเสริมบุคลิกและสร้างความประทับใจในทุกมิติเลยนะครับสามารถที่จะสแกน QR Code นะฮะหน้าจอตรงนี้เฉพาะรายการถกไม่เถียงเป็นโปรโมชั่นพิเศษครับซื้อสินค้า Oriental Princess for Men ลด 50% ทันทีครับจากราคาปกติสกิล QR Code ตัวนี้คุณสแกนเลยครับสแกนเพื่อลงทะเบียนรับโค้ดส่วนลดและนำมาใช้ที่ร้าน Oriental Princess กว่า340สาขาทั่วประเทศเลยนะฮะหรือสั่งซื้อผ่านได้ทาง LINE สาขาพร้อมรับสิทธิสมาชิกตลอดชีพสำหรับลูกค้าใหม่นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่30พฤษภาคม2565นะครับวันนี้ถึง31พฤษภาคม2569ไม่ใช่65พูดผิด69ขอบคุณมากๆเลยนะครับสแกน QR โค้ดตามจอเลยนะสแกนเลยฮะใครที่ซื้ออยู่แล้วนะครับ Oriental Princess นะฮะเอาไปใช้ได้ฮะลด 50% ฮะนี่ฮะเยี่ยมขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ครับทั้ง3ท่านมอบให้ท่านละโอ้ของดีเปิดมานี่คือ for men ฮะMysterious Allure นะฮะเป็น Loaded Toilet แหม Mysterious ลึกลับนิดนึงนะฮะ Mysterious นะ คุณครับมันลึกลับนี่มันสีเขียวๆให้กระทรวงเกษตรเลยอะไร ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกระทรวงเกษตรฮะไม่เกี่ยวกับสีเขียวไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรไม่เกี่ยวกับกระทรวงเกษตรโอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับโอเคคุณผู้ชมเราไปกันต่อนิดเดียวสั้นๆผมสัญญาคุณวิโรจน์ตกลงไงคุณไปซัดพักประชาชนแล้วก็ไปบอกน้องๆบอกว่าชอบทำแต่คอนเทนต์กลัวกระแสไม่กล้าสวนกระแสอันนี้คือคุณต้องการเตือนสติอะไรยังไงไหนคุณมาแล้วผมขอเนี่ยทั้งสองท่านขอโอกาสให้คุณวิโรจน์ผมว่าการเป็นนักการเมืองมันต้องมีเจตจำนงทางการเมืองเนาะถูกไหมคือการเรียกความนิยมทางการเมืองมันคือการทำเพื่อประชาชนและประชาชนเขารู้สึกว่าเราเป็นผู้แทนราษฎรเขาจริงๆอ่ะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคอนเทนต์ที่จะทำมันต้องเชื่อมโยงกับการทำงานน่ะทำไมคอนเทนต์ของพรรคประชาชนไม่ได้มีคอนเทนต์ที่เชื่อมโยงการทำงานหรอครับผมเห็นแล้วผมไม่สบายใจเห็นอะไรก็เห็นคอนเทนต์แล้วก็ผมเห็นความรู้สึกของตัวสสใหม่ๆจำนวนหนึ่งก็แล้วกันอาจจะไม่เหมารวมเนาะก็ไปหลงไหลได้ปลื้มกับยอดไลค์ยอดหัวใจซึ่งโอเคแหละเขาก็ชื่นชมอยู่แล้วแต่ผมรู้สึกว่าคนที่เขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าไม่ปลื้มหรือรู้สึกว่าอยากจะฟีดแบ็กมันมีมากนะแต่มันไม่มีปุ่มดิสไลค์นี่มันมีแต่ปุ่มไลค์นี่ถูกไหมดังนั้นผมคิดว่าคุณกลับมาที่การทำงานดีกว่าไหมแล้วไม่ใช่ว่าผมเนี่ยไม่พูดในที่ประชุมเนาะผมก็พูดเวลาที่ผมไปเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมแต่อาจจะยังไม่เข้าใจไงแต่ว่าผมเองก็มีโซเชียลมีเดียของผมใช่ไหมก็จะมีคนหลังบ้านเข้ามามีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งทุกวัยอ่ะก็ฟีดแบ็กเข้ามาทำยังไงดีล่ะโอ้วิโรจน์นะพอวิจารณ์คนอื่นนี่เก่งจังเลยแต่พอวิจารณ์พรรคตัวเองไม่กล้าทำเนาะแล้วความเป็นพรรคมวลชนเราก็เปิดกว้างในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วผมว่าเราก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงและการปรับปรุงที่ดีอ่ะแล้วก็ไม่ใช่ผมคนเดียวเนาะผมว่าหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างอาจารย์ปิยบุตรก็วิพากษ์วิจารณ์อีกแนวนึงผมก็วิพากษ์วิจารณ์อีกแนวนึงแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือผมหวังให้พรรคกลับมาเป็นพรรคการเมืองที่เป็นผู้แทนของประชาชนได้จริงๆอ่ะกลับมาโฟกัสกับงานที่มันผมว่าสาหัสสาการก็อย่างที่พี่สาธิตก็พูดนะว่า
ยุคนี้เป็นสภาแล้วก็เป็นยุคที่รัฐบาลเจอกับปัญหาสาหัสสากันที่สุดถูกไหมฮะมันไม่มีช่วงฮันนีมูนพีเรียดให้ทั้งรัฐบาลแล้วก็ทั้งสภาด้วยถูกไหมฮะนี่คือความอะไรเจตนาของผมก็ถ้าเกิดผมว่าคงไม่มีใครไปจินตนาการหรือตีความเจตนาผมในแง่ร้ายหรอกนะครับแล้วมีฟีดแบ็กจากน้องๆบ้างไหมครับพี่หมายถึงผมบอกครับ พี่หมายถึงหนู โอ้มีผมว่าผมไม่ได้หมายถึงใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่ผมเริ่มเห็นเขาเรียกวัฒนธรรมเรียนแบบในสิ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ควรจะเรียนแบบ มันต้องสกัดไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ทางที่ถูกต้องผมว่ามันก็เป็นเหมือนของรุ่นพี่ที่ดีคนหนึ่งพอเห็นคนกำลังจะเดินเคยดูโซเชียลมีเดียไหมยาเฮ้ยคุณมาอีกทางหนึ่งดีกว่าอันนี้เป็นเฉพาะแบบสสหน้าใหม่หรือว่าที่มาเป็นสสมาก่อนแล้วก็เป็นผมว่ามันรวมแล้วหลังหลายคนก็ไม่ใช่ว่าจงใจแหละแต่ผมมันอารมณ์สนุกก็ไปกันเลยเนี่ยคราวนี้นะฮะงั้นถ้าไม่มีใครมาดึงแข้งดึงขาดึงชายเสื้อบ้างนะเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่สิแล้วก็ต้องยอมรับจริงว่าคนที่ฟีดแบ็กทางผมเนี่ยก็ไม่ใช่ประชาชนอย่างเดียวนะครับก็เป็นสมาชิกพรรคด้วยเป็นสื่อมวลชนอาวุโสด้วยเป็นนักวิชาการด้วยเป็นอาจารย์ด้วยเฮ้ยวิโรจน์คุณช่วยเตือนหน่อยสิวิโรจน์คุณช่วยบอกหน่อยสิผมก็บอกแล้วในการฝึกอบรมผมก็ฟีดแบ็กไปแล้วตามสมควรเนาะมันอาจจะถึงเวลาที่ผมคิดว่ามันอาจจะต้องอะไรล่ะต้องเตือนผ่านช่องทางสาธารณะบ้างเพราะไม่งั้นไม่รู้จะเตือนผ่านช่องทางไหนเดี๋ยวก่อนนะมันเขาทำอะไรถึงขนาดนั้นหรอหมายถึงว่าช่องทางคือเป็นโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียเหรอที่ทำให้เห็นว่าไม่สบายใจคือผมว่าผมเห็นลักษณะการโพสต์เอาง่ายๆอย่างเช่นเดินแบบเนี้ยจับสูตรอย่างเงี้ยพาไปเยี่ยมชมห้องทำงานอย่างเงี้ยใช่ไหมที่คุณกำลังจะบอกว่ามันไม่ยึดโยงกับการทำงานเซลฟี่แล้วก็บอกวันนี้ผมมาแล้วนะอย่างเงี้ยคืออย่างนี้ผมไม่ได้ตึงเกินไปผมก็คุยกับพี่เจี๊ยบอมรัตน์คือเราไม่ได้ตึงเกินไปนะแต่ไม่ใช่ว่าปรากฏว่ามันเจอแต่แบบเนี้ยเซลฟี่ผมอยู่กับพี่สาธิตนะแล้วประชาชนเขาอยากรู้หรือว่าวันนี้อยู่กับพี่สาธิตเขาอยากรู้ว่าคุณทำอะไรก็เขียนรายละเอียดนะอยู่กับพี่สาธิตเพราะว่าผมคุยเรื่องนี้ใช่ว่าผมกำลังมาปรึกษาเรื่องนี้ผมว่าได้ในฐานะที่เอางี้มองประชาชนเป็นเจ้านายแล้วกันเราก็คือการรีพอร์ตเจ้านายใช่ไหมเราคิดยังไงว่าเราควรจะรีพอร์ตเรื่องนี้ให้เจ้านายฟังไหมผมมาหารือกับทางพี่สาธิตนะครับเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อแก้ปัญหาเจ้านายก็สบายใจแต่เจ้าโอ๊ยวันนี้ผมมากับพี่สาธิตนะครับจุ๊บแล้วเจ้านายจะรู้สึกไงแล้วไม่ใช่ว่ามีครั้งเดียวมันมีหลายครั้งด้วยโอเคใช่ไหมมันก็ต้องเตือนกันแหละพอเห็นภาพคุณผู้ชมอันนี้คุณเท้งเขาพูดยังไงกับประเด็นนี้สั้นๆนิดเดียวฮะฟังคุณเท้งหน่อยครับโจทย์ใหญ่ของเราเนี่ยต้องกลับชวนให้ทุกคนเนี่ยกลับมาชวนคิดใหม่นะครับว่าบางทีปัญหาเล็กๆน้อยๆรายวันที่เรามีความเห็นต่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในพรรคนะครับถ้าภายนอกพรรคเนี่ยผมไม่ติดขัดในฐานะพรรคการเมืองเราต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหมดแต่ภายในพรรคเนี่ยที่คำคมที่อาจารย์ต้นวีรยุทธ์ได้นำเสนอไว้ในการสัมมนาสสเนี่ยว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยที่ปัจเจกโด่งดังแต่ทำให้ขบวนการพังทลายเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าพอเราตกผลึกกันร่วมกันแล้วเนี่ยอะไรที่เรามีความเห็นต่างภายในพรรคก็ควรจะคุยกันภายในพรรคนะครับบางทีการวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่คุยกันจบแล้วภายในพรรคแต่ว่าไปพูดนอกพรรคเนี่ยมันก็จะทำให้ภาพรวมของการขับเคลื่อนขบวนการเนี่ยมันไม่เป็นเอกภาพนะผมคิดว่า3วันที่ผ่านมาเราได้คุยเรื่องนี้กันตกผลึกแล้วนะแล้วเราเห็นว่าวิธีการทำงานแบบนี้เท่านั้นนะครับที่จะทำให้การสร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้นได้จริงโอเคประเด็นนี้นะเข้าใจกันไปท้ายสุดทรัมป์นิดหนึ่งคุณผู้ชมครับเพราะโปรยไว้ตั้งแต่ต้นรายการความอยากเป็นกษัตริย์และสายเลือดของราชวงศ์ของทรัมป์นะฮะคุณผู้ชมครับในระหว่างที่สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่3และพระราชินีคามิล่าแห่งสหราชอาณาจักรเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาสื่อ Daily Mail ของอังกฤษนะครับก็ได้เปิดเผยงานวิจัยสายเลือดอันนี้น่าตกใจผมก็ตกใจเหมือนกันนะไปพบว่าโดนัลด์ทรัมป์และสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่3คิงชาร์ลส์เนี่ยเป็นพระญาติห่างๆลำดับที่15ครับโดยสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษร่วมกันคือขุนนางสกอตแลนด์ในศตวรรษที่16ซึ่งเชื่อมโยงผ่านทางมารดาของทรัมป์ที่เกิดในสกอตแลนด์ทันทีที่ทราบข่าวครับทรัมป์ได้แชร์ภาพหน้าปกข่าวดังกล่าวลงบนโซเชียลมีเดียของตนเองก็คือ Truth Social และระบุข้อความว่าว้าวดีจังเลยฉันใฝ่ฝันอยากจะอยู่ในพระราชวังบักกิงแฮมมาตลอดเดี๋ยวจะไปคุยกับพระราชาและพระราชินีเรื่องนี้อีกสักครู่โอ้โหซึ่งก่อนหน้านี้เพจ Facebook ทางการของทำเนียบขาวโพสต์ภาพคู่ระหว่างทรัมป์และสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่3พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Two Kings จำได้ไหมฮะ2 กษัตริย์เนี่ยกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา
เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์และถูกชาวเน็ตนำไปล้อเลียนอย่างหนักในช่วงเวลาใกล้เคียงกันก็ยังมีการเปิดตัวรูปปั้นทองคำของโดนัลด์ทรัมป์สูง 6 เมตร ในท่าชูกำปั้นที่สนามกอล์ฟของเขาในไมอามี่นี่สุดๆไปเลยฮะคนนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ คุณสาธิตถึงขนาดสายหัว นี่ฮะยิ่งไปกว่านั้นคุณผู้ชมกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยังเตรียมจัดทำหนังสือเดินทางเป็นพาสปอร์ตรุ่นพิเศษเพื่อฉลองครบรอบ 250 ปี การประกาศอิสรภาพของสหรัฐโดยอาจจะมีการนำภาพใบหน้าของโดนัลด์ทรัมป์ใส่ลงเป็นลายน้ำในหน้าพาสปอร์ตด้วยฮะคุณสาธิตคุณวิโรจน์อาจารย์หนึ่งนอกเหนือจากความพยายามทำตัวเทียบเคียงกษัตริย์แล้วยังมีภาพเหตุการณ์ดราม่าหลุดออกมาโดยเป็นจังหวะที่ทรัมป์เดินปาดหน้าพระราชินีคามิล่านะไปจับมือทักทายแขกก่อนซึ่งเป็นประเด็นดราม่าเป็นการกระทำที่เสียมารยาทอย่างมากในงานระดับรัฐพิธีนะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะเดี๋ยวดูนะครับปึ้งหรือว่าเขารู้ตัวว่าเขาเป็นพระญาติก็เลยอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจได้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจแต่นี่นะครับและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาแล้วอย่างนี้แหละครับพระราชินีงงฮะไม่รู้นะฮะอาจารย์หนึ่งคุณสาธิตคุณวิโรจน์เอาเป็นว่าสงวนสิทธิ์ในการแสดงความเห็นก็ได้นะฮะ คือต้องบอกว่าทรัมป์เนี่ยเรียกแขกได้ทุกวันสำหรับโดนัลด์ทรัมป์ก็จะมีประเด็นอะไรต่างๆออกมาได้ทุกวันนะครับซึ่งแนวคิดอันนี้ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายมันมาจากการปั่นกระแสปั่นข่าวอะไรของทรัมป์หรือเปล่านะที่บอกเป็นพญาติวงศ์อะไรต่างๆเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็ยังคงต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกานะครับนั่นคือครับดีนั้นเป็นเกินกว่า2 สมัยไม่ได้และนี่ทรัมป์กำลังจะครบ2 สมัยแล้วอย่าบอกว่าสุดท้ายทรัมป์จะขอเสนอแก้รัฐธรรมนูญนะปลดล็อกให้อยู่ต่อนะครับซึ่งผมเชื่อยังไงก็ตามในสังคมแบบอเมริกันถึงจะบอกว่าท้ายสุดแล้วกระแสอนุรักษนิยมกลับมาอีกครั้งหนึ่งการต้องการผู้นำแบบแข็งกร้าว aggressive หรืออะไรต่างๆแต่ผมเชื่อว่าสังคมอเมริกันก็ไม่ยอมไม่ง่ายนะถ้าทำคิดจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่ออยู่ต่อนะเห็นไหมการประท้วงโนคิงอะไรต่างๆในสหรัฐเนี่ยมีมาตลอดนะครับเพราะเขาไม่ได้ต้องการที่จะให้ทรัมป์นั้นมีการแสดงบทบาทในลักษณะดังกล่าวพระดีคือพระดีต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญภายใต้กฎเกณฑ์กติกาของสังคมผมว่าจบที่อาจารย์หนึ่งน่าจะปลอดภัยที่สุดเลยครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3 ท่านมากนะครับขอบคุณครับคุณวิโรจน์ครับอาจารย์ทิพย์ครับอาจารย์หนึ่งครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับทั้งหมดนี้คือถกไม่ถึงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ